สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นประเด็นที่คุณผู้ชมให้ความสนใจนะครับบน YouTube ของ CS7 HD News ของเราขึ้นเทรนด์อันดับที่1เลยนะฮะเนื่องจากว่าเป็นกรณีนะครับที่มีชายคนหนึ่งมาร้องเพจสายไหมต้องรอดบอกว่าเขาเนี่ยถูกกล่าวหาว่าเป็นคนร้ายตำรวจวิสามันพี่ชายของเขาซึ่งเป็นญาตินะพี่ลูกพี่น้องเนี่ยนะครับจนเสียชีวิตนะฮะเขากลัวตายกลัวจะโดนเก็บว่างั้นเถอะภาษาชาวบ้านก็เลยมาร้องสายไหมต้องรอดให้ช่วยหน่อยคราวนี้สายไหมต้องรอดครับรับเคสมาก็ต้องตรวจสอบให้ละเอียดเพื่อความเป็นธรรมด้วยนะครับแต่ในกรณีนี้ทางตำรวจก็ยืนยันว่าเขาทำถูกต้องตามขั้นตอนทุกอย่างและก็เชื่อว่านี่คือคนร้ายตัวจริงเอาละสองฝั่งเรื่องราวไม่เหมือนกันเดี๋ยวจะมาไล่เรียงเรื่องราวทั้งหมดอย่างละเอียดในรายการถกไม่เถียงทุกมิติด้วยนะครับเอามิติแรกก่อนนะฮะขวามือของผมนะครับคุณผู้ชมครับคุณต้อยผู้ที่ถูกกล่าวหาเป็นคนร้ายนะฮะมาพร้อมกับญาตินะฮะคุณปรีชาและก็คุณเอกภพ เหลืองประเสริฐที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดสวัสดีทั้ง3ท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับซ้ายมือของผมท่านแรกนะครับท่านนี้ไม่มาไม่ได้ฮะเพราะว่าท่านเป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะมุมของตำรวจต้องเข้าแล้วครับต้องชัดเจนนะครับท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับและแน่นอนอีกท่านหนึ่งท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินนะครับนายกองตรีดรธนกิจจิตอารีรักษ์ครับสวัสดีครับธนกิจครับซึ่งธนกิจนะฮะจะมาในมุมกลางๆแน่นอนศูนย์เรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลท่านเป็นคนดูแลเคสนี้ก็เช่นเดียวกันก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเริ่มต้นก่อนคุณต้อยหรือคุณสมพงษ์นะครับคุณผู้ชมคนนี้แหละครับที่อยู่ในเหตุการณ์ที่พี่ชายของเขาก็คือลูกพี่ลูกน้องถูกยิงเสียชีวิตเอาละเรื่องราวเนี่ยคุณกายเล่ามาค่อนข้างที่จะละเอียดก่อนหน้านี้ทวนกันสั้นๆนิดเดียวก่อนที่จะเข้านะครับก็คือเป็นโรงงานล้างเป็นโรงงานที่จริงๆมีรปภอยู่นะครับเป็นโรงงานเอทานอลใช่ไหมฮะก็ปิดกิจการมาประมาณสัก2 ปี 3 ปีละปรากฏว่าเขาบอกว่าโจรขึ้นถี่มากเข้าไปขโมยของในโรงงานถี่มากมีรปภดูแลอยู่เขาก็บอกรปภก็จำหน้ากันได้นะไอ้คนร้ายมาเนี่ยบางทีก็คนเดิมๆบ้างแหละก่อนหน้าวันที่เกิดเหตุคือวันที่10 เมษายนที่ถูกวิสามันแต่ก่อนหน้าวันที่10คือวันที่9มีการเข้าไปขโมยรอบหนึ่งแล้วตำรวจลงพื้นที่ไปรอบหนึ่งแล้วก็ได้ยินเสียงปืนก็หนีกันจ้าละวันในวันคืนวันที่9แล้วมาเกิดเหตุวันที่10แต่ย้อนกลับไปเมื่อวันที่5 เมษายนเขาบอกว่าโจรเข้ามารอบหนึ่งเช่นเดียวกันแต่ไม่รู้เป็นกลุ่มเดียวกันหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความถี่ที่เกิดขึ้นกับโรงงานแห่งนี้เรื่องราวเป็นอย่างนี้แต่ในมุมของคุณต้อยเขาบอกว่าวันนั้นน่ะผมไปก็คือกำลังจะไปเก็บฟืนเพราะมีอาชีพใช่ไหมอาชีพคืออะไรเก็บไม้เผาถ่านเอาไปขายรายได้ประมาณเท่าไหร่ครับก็อาทิตย์หนึ่งก็ได้อยู่1,000 บาท 2,000เนี่ยครับโทษนะฮะแล้วทำอาชีพนี้มานานแค่ไหนแล้วครับทำตั้งแต่อายุ13ครับตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้40แล้วครับโอ้20ก็ตีไป30 ปีแล้วกันนะกลมๆทำมาตลอดเป็นคนพื้นที่ตรงนี้หรือเปล่าฮะเป็นคนพื้นที่แถวนั้นเลยครับครับที่อันนี้คืออยู่ในพื้นที่ของสภ.เขาหินซ้อนก็คืออยู่ในละแวกนั้นโตมาตรงนั้นเลยใช่ไหมครับคุณปรีชาด้วยป่ะครับก็โตถึงนั้นเหมือนกันผมโตที่นั่นเลยครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวมาไล่เรียงทีละลำดับนะฮะจะได้เข้าใจว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นในวันที่10ผมก็จอดเยี่ยวครับเดี๋ยวก่อนกี่โมงยังไงเอาชัดๆช่วงออกกับบ้าน10 โมงครับออกจากบ้านนี่คือ9 โมงกว่าครับ9 โมงกว่าแล้วผมไปจอดเยี่ยวครับแต่ปัสสาวะจอดฉี่ใช้คำว่าฉี่ก็คือเราจอดฉี่ในรถมีใครยังไงครับมี2 คนครับใครครับพี่ชายกับผมครับคุณกับพี่ชายครับนะครับคุณต้อยกับพี่ชายชื่อคุณอัมพลนะครับชื่อคุณพลแล้วกันนะครับกำลังจะไปไหนจะไปหาไม้ครับไปเรื่อยๆไปเงี้ยครับเก็บไม้ไปเรื่อยๆเงี้ยครับจุดหมายปลายทางมีไหมก็จะไปโผล่แหลมเขาครับข้างหลังนะครับทำทางทะลุได้ครับขับไปเรื่อยๆครับเก็บไม้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแล้วจุดเกิดเหตุมันเคยไปเป็นถนนนี่แหละครับผมก็ไปหมดนะครับทุกที่แหละครับแต่เก็บไปเรื่อยแต่ตรงนี้เคยไปไหมจุดเกิดเหตุที่เกิดวิสาเคยไปไม่เคยไปเลยครับแต่ว่าพี่พลเขาเคยครับคนที่ว่าตายครับเขาเคยไปพาใครไปเก็บไม่รู้ครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่เราไม่เคยครับเขาก็บอกเก็บได้แถวนั้นเป็นครั้งแรกครับพอขับไปเสร็จปุ๊บแล้วยังไงเราปวดปัสสาวะครับอยากจะฉี่ครับแล้วยังไงต่อครับแล้วผมปัสสาวะก่อนครับเดี๋ยวก่อนนะเอาผมต้องละเอียดนิดนึงขออภัยนะท่านผู้การแต้มจะได้ฟังกันไปด้วยท่านธนกิจด้วยนะฮะก็คือขับรถมาบอกกับพี่พลผมปวดฉี่เลยจอดข้างทางใช่ไหมแล้วยังไงฮะเราลงมาเราขับใช่ไหมฮะครับเขาเปิดประตูออกมาแล้วผมก็ฉี่ครับเปิดประตูลงมาแล้วก็ยืนปัสสาวะตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยครับ
แล้ว ข้างรถนะครับ แล้วคุณพลน่ะ คุณพลเขาเปิดประตูออกมาครับแล้วเขาเดินมาตรงนี้ครับปัสสาวะข้างๆผมครับแล้วเขาบอกว่าเขาปวดท้องครับ เดี๋ยวก่อนคุณพลลงมานี่คืออ้อมหน้าหรืออ้อมหลังรถ อ้อมหลังรถครับ อ้อมหลังรถ ครับ เดินมา ครับแล้วเขาก็เปิดจะเยี่ยวครับยังไม่ กำลังจะฉี่ ครับ ยังไม่ทันจะสู้ซิปเลยครับแล้วเสียงปืนก็มาเลยครับ หมายถึงว่าเขายังไม่ทันฉี่ใช่ไหมฮะ ครับ แต่เราฉี่ก่อนแล้วใช่ไหมครับ ครับ เขายังไม่ทันฉี่ ครับ ก่อนที่จะมีเสียงปืนเขาพูดอะไรคุยอะไรกันฮะ ไม่มีเสียงคุยเลยครับมีแต่เสียงปืนมาเลยครับ ไม่หมายถึงคุณคุยอะไรกับคุณพลน่ะไม่ได้คุยเหรอ ไม่ได้คุยอะไรเลยครับแกบอกก็แกปวดท้องแกบอกแกไปขี้ข้างหน้านู่นครับเดี๋ยวไปอุจจาระ เดี๋ยวไป ข้างหน้า อึข้างหน้า ครับเขาตรง คือ นี้ แกก็ลงมาปัสสาวะด้วย แต่ ครับ แกยังไม่ทันปัสสาวะ ครับ แล้วในเวลาเดียวกันแกบอกว่าแกปวดอึ ครับ อยากจะถ่าย ครับแล้วตรงนั้นมันโล่งไงจะอึได้ไงแถวนั้นนะ คุณก็เลยบอกให้อย่ามาอึตรงนี้ ครับเดี๋ เดี๋ ย ยว วไปอึ ตรงนู้นเดี๋ยวจะไป ข้างหน้า เก็บไม้ด้วยครับ จะไปหา โอเค เก็บไม้ข้างหน้าด้วยครับ พอสิ้นคำพูดนี้ ครับ เสียงปืนดังเลยฮะ เสียงเปลือกปืนก็มาเลยครับ กี่นัดนะฮะตอนมา ครับโอ้โหผมมาไปทวนนะครับ มายิงอย่างเดียวเลยครับ ยิงครับแล้วผมก็เลยถามว่า ยิงเรื่องอะไรกันเนี่ยครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณถามเหรอ ครับ คุณเห็นเขายิงเหรอ ครับก็แจผมขันไม่ได้ครับ เดี๋ยวก่อนเห็นอย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่งข้ามเอาตรงนี้ก่อน พอยิงมาเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณพูดอะไรไหมคุณตะโกนตรงนี้เหรอฮะ ครับผมก็โกนในรถนะครับ อ่ะแสดงว่าคุณพอยิงเสร็จ พอยิงปุ๊บเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย คุณพลล้มหรือยังไง คือต้องให้ละเอียด วิ่ง นะ ค ฮะ รับคุณพลวิ่งครับ คุณพลวิ่งไปเลยเหรอ ครับวิ่งครับ วิ่งไปทางไหน วิ่งในหน้ารถครับวิ่งไปทางหน้า วิ่งผ่าน รถ คุณเลยเหรอฮะ ครับ เอาแล้วคุณทำไงฮะ แล้วผมก็ติดเครื่องครับรถมัน อ๋ ไม่ อ ติด คุณ ครับ ขึ้นรถ ครับ เขาวิ่งผ่านคุณขึ้นรถ ครับ แล้ แล้ว วผมก็สตาร์ทเครื่องครับกุญแจผมมันขันไม่ได้ครับกุญแจมันขันยากรถเก่าครับ อ่า ครับ แล้วตอนนี้ขันได้ปุ๊บผมก็ถามยิงพวกผมทำไมกันเนี่ย ถามจากในรถนะ ค ฮะ รับครับกับไอ้รถนะครับ กระจกเปิดอยู่ ครับแล้วผมเปิดประตูถามครับ เอา แล้ว เปิดประตู เขายังไม่หยุด เหรอฮะ ยิงอีกครับ แล้วผมก็ปิดประตูมาแล้วผมก็ไปจอดรับพี่ชายอะครับ ข้างหน้า เปิดประตูถาม ครับ คนยิงอยู่ตรงไหนฮะ คนยิงอยู่นู้นครับ นู้นคือตรงไหนฮะ ตรงข้างหลังนะครับ คุณเห็นเขาเหรอฮะ ครับ มองเห็นแต่เสื้อครับเสื้อตัวเดียวอะครับ แล้วผมก็หันมา มีกี่คน ไม่มองไม่ทราบเลยครับ ไม่รู้เลยครับ เวลานั้นผมกินหนีตายอย่างเดียวครับ ผมกลัวครับ แต่คุณเห็นเขาเห็น ครับ คนยิงอะฮะ ครับ แล้วคุณมั่นใจว่าเป็นคนยิงใช่ไหมครับ ครับ แล้วคุณ ปื ตะโกน ครับ คุณเปิดประตูมาแล้วคุณหันไปถามเงี้ยฮะ ครับ ไม่ใช่ครับผมหันถามเลยครับผมหันกุญแจไม่ได้ครับ ผมก็ถามเลยครับเขายิงผมทำไมผมก็ยังเปิดไม่ออกครับ แล้วเขาอยู่ไกลจากรถคุณไหมอ่ะ ผมเปิดกระจกข้างไว้ครับ กระจกหมุนนะครับ แต่เขาอยู่ไกลจากคุณไหมอ่ะ ก็ไกลครับ ผมตะโกนดังเลยครับ อ่า ครับ ตะโกนยังไงตะโกนยังไงอ่ะ ยิงพวกผมทำไมครับ อ่า พวกผมทำอะไรให้ โอเคแล้ว ครั ไงต่อ แล้วเขาก็ยังยิงไม่หยุดเลยครับ แล้วผมก็เลย เขาไม่ตอบเหรอฮะ ครับไม่ตอบเลยครับไม่มีการตอบเขายิงอย่างเดียวเลยครับแล้วผมก็เลยติดเครื่องได้ ผมก็พี่ผมก็โดนยิงล้มไปแล้วครับอากาศเลือดออกอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็เลยรู้ว่าไม่ไหวแล้วครับ ผมก็เลยยิงเขายิงไม่หยุดอีกอะครับ ผมก็เลยติดผมก็เลยไปยาวเลยครับตกใจครับ ตอนที่กระอักเลือดคุณอยู่ในรถใช่ไหมฮะ ครับ คุณเห็นเขากระอักเลือดอยู่ข้างหน้าเหรอฮะ ครับข้างทางครับ ห่างๆเหรอ ครับ แล้วคุณได้จอดลง ไม่ได้ พยายาม ไม่ ช่วยเขา จอดไม่ได้ครับเขายิงไม่หยุดเลยครับ พอเห็นกระอักเลือดคุณไปเลย ครับ ไม่มีการพูดไม่มีการพยายามจะช่วยอะไรเลยเหรอ ได้เรียกไหม เรียกครับ เรียกพี่พลขึ้นรถ เรียกตอนไหน เรียกตอนที่ผมเปิดประตูเรียกอะครับ เปิดประตูเรียกตรงที่ว่าแกล้มอะครับ อืม ครับ ผมเห็นแกล้มแล้วครับเนี่ยครับ ผมเรียก แล้วตอนนี้เขาไม่รู้ตัวแล้วครับ ผมก็เลยอยู่ไม่ได้แล้วครับ เพราะยิงไม่หยุดเลยครับ โอเค แล้ว ครับ คุณก็ไปเลย ไปเลยครับ จากจุดเกิดเหตุไปไหนต่อฮะ ไปบ้านแม่ครับ ไกลแค่ไหนครับ รามมหาชัยครับ กี่กิโลเมตร จากจุ ป ด ระ เกิด มา เห ณ ตุประมาณ 4-5-6 กิโลครับประมาณนี้ครับ 4-5-6 กิโลตกลงกี่กิโล ประมาณ 6 กิโล ห ครับ กกิโลนะฮะ ครับ โอเค ประมาณนั้นเนาะ ครับ ก็ไม่ได้ไกลมาก ไม่ได้ไกลมาก ไป ค ถึ รับ งบ้านแม่แล้วไงต่อครับ เล่าให้แม่ฟังครับ อ่า ว่าพี่ชายโดนยิงครับ อ่า ให้รู้ใครมายิงครับ อ่า แล้วผมเห็นเลือด ออกมาเงี้ยครับ อ่า ผมก็เลยไปเล่าให้แม่ฟังไม่ใช่ผมก็เลยโทรหาพี่สาวให้พี่สาวไปดูครับ อ่า พี่สาวเขาก็ไปดูเขาบอกเขาไม่ให้เข้าครับอ้าวไม่เห็นเลยสาเหตุอะไรที่ไม่ให้เข้าอะครับ อืม ผมก็ไม่เข้าใจพวกผมไปหาไม้กันเฉย อืม ๆแล้วไปยิงสัตว์อย่างนี้มันใช่ไหมครับ ผมก็ตกใจนี่ผมก็เลยเลิดไปเลย ผมไปเล่าให้แม่ยายฟังอีกครับป้าจินนะครับ อืมอืม แม่ยายก็ไล่ไปให้กลับมาดูดิว่ามันเป็นยังไง เรื่องมันเป็นยังไงครับ อืม ผมก็กลัวเขาพิสามันผมอะครับ ผมก็เลยมาขอให้พี่ เดี๋ยวก่อน คุณค่อยๆเล่า คุณข้ามไปเยอะมาก เพราะตอนนี้ คุณตอบทีละคำถามครับ คุณไปถึงบ้านแม่คุณเนี่ย อ่า แล้วคุณไปบอกแม่คุณ ครับ แล้วจากนั้นคุณโทรบอกพี่สาว แล้ว ครับ พี่สาวไปดูที่เกิดเหตุ ครับ พอดูที่เกิดเหตุปุ๊บเนี่ยเห็นตำรวจเขากั้นพื้นที่ ใช่ครับ ไม่ให้เข้าไปดู แล้วจากนั้นเนี่ยพี่สาวคุณมาบอกคุณว่ายังไง
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจเขาว่ายังไง ไม่รู้ครับเรื่องนั้นผมจำไม่ได้แล้วครับเพราะว่าผมก็เลย เขาว่ายังไงแล้ว ขี่กลับมา แล้วใครที่คุณบอกว่าเขาส่งอะไรมาหาคุณน่ะหลักฐานน่ะ อ๋อหลานครับ นั่นแหละ ส่งอะไร เล่า มาฮะ ส่งเป็นรูปครับ รูปอะไรครับ รูปพี่ชายครับแล้วก็กั้นไม่ให้เข้าครับ อ๋อคือหมายถึงว่าตำรวจกั้นพื้นที่แล้ว ครับ กลัวหลักฐานต่างๆ จะถูกทำลายก็เลยกั้นไว้ไม่ให้คนเข้า ครับ โทษนะฮะคุณปรีชา ครับ คุณไปในที่เกิดเหตุด้วยไหมฮะ ไปครับ รู้เรื่องนี้ตอนไหนยังไงครับ ก็หลังจากหลานมาบอกว่าเขาไม่ให้เข้าไปยุ่งกับที่เขาล้อมไว้อะครับ หมายถึงก็คือพี่สาวเขาใช่ไหม ครับ ที่บอกว่ากลับมาบอกว่าไม่ให้เข้า ครับ คุณปรีชาก็เลยไปเหรอฮะห ผ รือ ม ยังไง ก็เลยไปกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับ อ่า ผมก็ไปดูเขาก็ไม่ให้เข้าครับ อืม ไม่ให้ดู แต่ที่ผมขี่รถผ่านไป เพราะมันเป็นทางแคบๆอย่างเงี้ยครับ ครับ แล้วมันอยู่ไอ้คนตายนอนอยู่อย่างเงี้ย อืม ขี่ผ่านไปผมก็ดูแล้วก็ขี่ผ่านไปหาพวกตำรวจ ฮะ เพราะตรงนั้นเขาไม่ให้จอด อ่า เขาก็ไม่ดู แล้วได้ แล้ว คุยกับใครไหมฮะคุณปรีชาได้คุยกับตำรวจได้คุยกับคนในพื้นที่ตรงนั้นไห เขา ม ไม่ได้คุยด้วยเลยครับ คือไปดูเฉย เขากันออกอย่างเดียวเลย ๆไปดูเฉยๆใช่ไหม ค ค รั รับ บอ่ะโอเคเอาอย่างนี้นะเพื่อความรวดเร็วนะพอมาเสร็จปุ๊บก็เท่ากับว่านะคุณต้อย ครับ พอหนีมาได้ทำไมไม่ไปแจ้งตำรวจฮะ ผมก็ยังกลัวอยู่ครับ กลัวอะไรฮะ ก็กลัวเลยครับอย่างเงี้ยครับออกข่าวอย่างเงี้ยครับที่สามันนะครับ ไม่เดี๋ยวก่อน ผม หมา ก็ ย ตกใจผมด้วยครับ ผมยังไม่เคยเจออย่างนี้ครับ แล้วที่บ้านแม่ไม่ได้บอกให้ไปแจ้งความไปแจ้งตำรวจเลยเหรอฮะ ครับ ผมไม่รู้ว่าศึกษาใครครับ อ้าวเขาปรึกษาแม่ไงครับ ครับแม่ผมก็บอกให้มาโทรหาหลานครับ ให้หลานบอก ให้หลานพามาครับ พามาหาที่เอกภพอะครับ แต่ไม่ไปตำรวจ ครับไม่ผม ทำไมไม่มีการพูดถึง ก็ ตำ เขา รวจ เข้าข้างเขากันอยู่แล้วครับ ไม่ใช่อย่างนี้พี่ทินเดี๋ยว ผม ซักแล้ว สับสนนิดนึงว่า เพราะว่าเรื่องเนี้ย อ่ะ ผมเป็นคนซักตั้งแต่แรก อ่ะ ค่อยๆพูดนะครับ คุณค่อยๆทบทวน คือเขาเนี่ยหลังจากที่โดนยิงระดมยิงเนี่ย อ่า เป็นใครก็ตกใจ อ่ะฮะ เขาก็กลับไปเขาไม่ได้หนีไปนะเขาไปที่บ้านเขาซึ่งอยู่ในที่ตั้งใกล้ๆที่เกิดเหตุนี่แหละ ฮะ แล้วก็ไปบอกแม่ใครไม่รู้ยิงพี่พลตาย อ่า แล้วก็โทรบอกพี่สาวว่าใครไม่รู้ยิงพี่พลตาย ที่บ้านก็ถามว่ายิงตายตรงไหน เขาก็ไปที่เกิดเหตุนะครับ พอไปว่ามันตายจริงไหมพอไปถึงปุ๊บก็เจอตำรวจเต็มเลย เข้าใจไหมครับ ไปถึงก็เจอตำรวจอยู่แล้ว โอเค พอเจอตำรวจเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาทางนี้ก็ไปก็จะพยายามไปบอกว่าเนี่ยคือหลานผมนะ อ่ะ ตาย อ่า ตำรวจก็บอกในที่เกิดเหตุว่าเนี่ยเขาวิสามันคนร้ายลักสายไฟ จากนั้นนะครับก็มีตัวพี่สาวเนี่ย ครับ ตอนนั้นก็มีเพจของที่ฉะเชิงเทราเขาเริ่มลงมีการไลฟ์สดลงรูปว่ามีการวิสามันบอกว่าไปลักสายไฟทางนี้คนที่นี่ก็มาบอกว่าเนี่ยมันเกิดเหตุนะครับเนี่ยพี่ชายไปลักสายไฟไหมเขาบอกไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับลักสายไฟเลยมาลักสายไฟได้ยังไง อ่ะ ที่บ้านก็เลยว่างั้นมึงไปบ้านแม่ยายก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเขาจะมายิงมึงปิดปากไหมถามต่อได้ครับ โอเค อย่างนี้ผมตัดภาพมานะ ก็คือมาหาพี่เอกภพ ครับ ถูกต้องไหมครับ เดี๋ยวอย่างนี้คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมต้องพักสักครู่เดียว เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะ ผู้การแต้มรวมถึงท่านธนกิจเนี่ยฟังเรื่องราวก่อน เพราะมันต้องฟังไม่งั้นเดี๋ยวมันจะวิเคราะห์มากไปกว่านี้ไม่ได้นะครับ ใช่ครับ เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับ ถกไม่เถียงสักครู่เลยครับ สนับสนุนโดยปุ๋ยตรามงกุฎสูตร 1888 พืชผลล้นคันคล่องใจมหาชน และเมื่อสักครู่นะครับคุณผู้ชมก็เป็นกิจกรรมถกคลายร้อนนะครับกิจกรรมคลายร้อนดีๆนะครับจากเครื่องปรับอากาศไมเดียนะครับผมและทีมงานถกไม่เถียงนะครับก็จะนำภาพมาฝากกันทุกวันอังคารและวันศุกร์นะฮะส่วนครั้งต่อไปนะเราจะไปที่ไหนต้องติดตามนะครับเราจะไปคลายร้อนให้กับที่ไหนนะครับติดตามได้นะครับในถกคลายร้อนตลอดเดือนเมษายนและพฤษภาคมนี้นะครับกิจกรรมดีๆจากเครื่องปรับอากาศไมเดียนะครับมาพูดกันต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงครับก่อนที่ผมจะไปที่ท่านธนกิจกับผู้การแต้มนะครับ ครับ เดี๋ยวมาที่คุณเอกภพก่อนเลย ครับ สั้นๆตรงนี้ ครับ สรุปแล้วเราเห็นแล้วว่าเขาเล่าว่าเป็นไงเส้นเรื่องนะครับ แต่คราวนี้พี่เอกภพขมวดนิดนึงได้ไหมฮะพอเขามาหาเราเสร็จปุ๊บอย่างนี้คือแทนที่จะไปหาตำรวจอะมาหาพี่ก่อน คืออย่างนี้ครับไม่ใช่ว่าเขาไม่ไปตำรวจเขาไปหาอยู่แล้ว อ่าน นะครับแต่ว่าสิ่งแรกเนี่ยถ้าเป็นผมเนี่ยมีคนแจ้งว่าพี่ชายผมถูกยิงตายเนี่ยก่อนที่ผมจะนึกถึงตำรวจผมไปดูพี่ผมก่อนอยู่แล้ว อ่า ก็อย่างที่ครอบครัวเขาก็ต้องไปดูคนตายก่อน อ่า ปรากฏว่าไปดูคนตายเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอะการที่เกิดเหตุคือตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุแล้ว แล้วก็ไปได้ข้อมูลก็คือมีเพจในท้องถิ่นเขาเพจหนึงเนี่ยก็รายงานเหตุนี้ว่า
ตำรวจเนี่ยวิสามันคนร้ายไปลักสายไฟ ตอนนั้นเลยมีข้อมูลบอกว่าตำรวจเป็นคนวิสามัน ตำรวจไปวิสามันคนร้ายไปลักสายไฟ ซึ่งพอเพจเนี่ยเป็นเพจดังของจังหวัด เขาลงเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยทางพี่สาวทางเพื่อนเขาเนี่ยก็แจ้งมาที่เขาว่าเฮ้ยพี่มึงโดนยิงไปลักสายไฟเหรออะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ตกใจแล้วเอ้าลักสายไฟอะไรวะกูไม่รู้เรื่องเลย จะไปเก็บฟืนแล้วมาลักสายไฟคืออะไรเขาก็เลยชอจากที่บ้านแม่เนี่ยทุกคนกลัวแล้วว่าเฮ้ยคือตัวเขารู้ว่าเขาไม่ได้ทำอันนี้คือมุมเขานะแล้วไปยิงพี่เขาตายแล้วไปใส่ความพี่เขาว่าลักสายไฟเป็นโจรอ่ะข่าวมันจั่วหัวไปแล้วไงเขาก็ตกใจเขาก็ต้องไปบ้านแม่ยายเขาก็ไปคุยกับแม่ยายแม่ยายก็เลยบอกว่ามึงไม่ต้องตกใจเดี๋ยวมึงไปหาคนที่เขาคือทางเนี้ยกลัวว่าจะถูกเก็บจะถูกวิสามันไปอีกคนนึงแล้วจะกลายเป็นโจรไปด้วยเขาก็เลยจะเอายังไงปรากฏแม่ยายบอกว่าไม่ต้องตกใจไปหาสายใหม่ต้องรอดคือแม่ยายเป็นคนแนะนำว่าให้ไปหาสายใหม่ต้องรอดนะครอบครัวเขาเนี่ยก็เลยโทรหาผมวันที่วิสามันเลยว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ผมถามว่าเกิดเมื่อไหร่เพิ่งเกิดเดี๋ยวนี้ค่ะถูกวิสามันเราก็เลยบอกว่างั้นคุณมาหาผมยังไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรทั้งนั้นเขาก็มาอีกวันหนึ่ง7 โมงเช้าเข้ามาเลยยังไม่ได้อาบน้ำมาเลยก็ศึกษาเรียนกัน คือผมมองว่าเมื่อมันมีเหตุนี้ตำรวจอ้างว่าเขาเนี่ยมีการยิงต่อสู้กับตำรวจเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรคือเราไม่รู้ว่าจะเชื่อใครแน่นอน เรายังไม่ตำรวจก็ไม่เชื่อตัวเขาผมก็เชื่อไม่ได้รายการโถไปเถียงเราก็ไม่ได้เชื่อนะ ไม่เชื่อเลยเราเปิดพื้นที่ให้ทุกฝ่ายมันเชื่อไม่ได้เสร็จปุ๊บผมก็เลยไปศาลไปที่กระทรวงยุติธรรมประสานว่าขอให้กระทรวงยุติธรรมเนี่ยเอาหน่วยงานก็คือสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมมาตรวจคราบเขม่าวดินปืนจากตัวเขาจากเสื้อผ้าของเขาแล้วผมก็พาเขาไปกระทรวงยุติธรรมเลยก็เจ้าหน้าที่นักวิทยาศาสตร์ก็พาเขาไปตรวจเรียบร้อยครับไปเก็บข้อมูลหมดทุกอย่างนี่คือนิติวิทยาศาสตร์ก่อนใช่ครับเพื่อหลักฐานต่างใช่ครับไม่ได้เชื่อทั้งหมดไม่ได้คือเราเชื่อไม่ได้ไงต้องเอาวิทยาศาสตร์มาจับเรื่องนี้ก่อนเป็นสำคัญแต่ว่าขอนิดเดียวครับทีนี้พอเราไปดูในสิ่งที่ตำรวจให้รายละเอียดไว้เนี่ยพอวิสามันปุ๊บอีกประมาณ2 ชั่วโมงมันข่าวออกเลยข่าวออกข่าวบอกว่าเนี่ยมันเกิดเหตุคือเหตุที่ยิงเนี่ยวันที่10นะฮะ10 เมษายนตำรวจบอกว่าวันที่9เนี่ยคนร้ายเนี่ยมีการเข้าไปลักสายไฟเขาแล้วก็มันมีการปะทะกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะว่ารปภเห็นเลยแจ้งตำรวจก็ไปเจอคนร้ายปะทะกันแล้ววันที่10เนี่ยคนร้ายเนี่ยมาเอาสายไฟตอนกลางวันแสกๆเดี๋ยวจะมีโอกาสได้พูดคุยกับตำรวจด้วยนะกับเหตุนี้คือผมถึงได้ถามว่าในมุมมองของคนบริสุทธิ์เนี่ยถ้าต่อให้ผมเป็นโจรวันที่9ไปลักสายไฟแล้วมันมีการปะทะกันวันที่10ใครมันจะบ้ากลางวันมาเอาสายไฟคืนนี่คือตั้งเป็นคำถามนะครับตั้งคำถามคราวนี้ท่านธนกิจครับตัดภาพมาที่ท่านธนกิจนิดนึงนะฮะเรื่องนี้ต้องหาความจริงให้ได้เพราะตอนนี้ประชาชนก็หลายคนก็แตกออกเป็น2 เสียงนะเสียงนึงก็บอกเดี๋ยวก่อนนะทำไมเอาคนร้ายคนผิดมาอยู่ในรายการแล้วก็บางท่านก็บอกให้เดี๋ยวก่อนนะก็ต้องฟังให้ครบถ้วนถูกต้องไหมฮะท่านธนกิจคือเรื่องนี้จากที่คุณเอกภพก็ร้องมานะครับแล้วก็อยากให้ดูเรื่องของความยุติธรรมนะครับเราก็ในฐานะที่รับเรื่องนะครับก็คงจะต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทีนี้ในเบื้องต้นในเรื่องคดีเนี่ยนะครับก็ต้องดูว่าถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เขาเป็นคนลักทรัพย์จริงนะครับก็ต้องดูว่าวันนั้นเนี่ยมีการลักทรัพย์มีการแจ้งความเรื่องข้อหาลักทรัพย์หรือเปล่าส่วนเรื่องของการเสียชีวิตเนี่ยนะครับก็อย่างน้อยที่สุดก็ต้องแจ้งก็ข้อหาเจ้าพนักงานที่วิสามันนะครับแล้วก็ต้องมาสืบสวนสอบสวนในเรื่องของคดีความว่าเป็นการป้องกันหรือว่ามันเป็นเรื่องของการกระทำโดยการไต่ตรองไว้ก่อนหรือไม่อย่างไรนะครับในเรื่องข้อกฎหมายเนี่ยเดี๋ยวทางพี่แต้มคงได้อธิบายนะครับแต่ว่าเราก็มองว่าถ้าเกิดสมมตินะครับพิสูจน์ออกมาทางนิติวิทยาศาสตร์เดี๋ยวเราก็คงจะสอบถามไปได้ผลพิสูจน์มาในเรื่องของการสืบสวนสอบสวนนี่ก็ส่วนหนึ่งแต่ในเรื่องของการคุ้มครองพยานเพราะว่าเขาบอกว่าเขาก็กลัวไม่ได้รับความปลอดภัยเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่เป็นไรครับเข้าสู่กระบวนการในเรื่องของการคุ้มครองพยานได้นะครับและหากสมมุติว่าพิสูจน์ทราบออกมาแล้วว่าทางนี้เนี่ยไม่ได้ก่อเหตุนะครับก็ยังได้เรื่องของเงินค่าตอบแทนตามพรบสชงตรงส่วนนี้อยู่นะครับก็คงจะเป็นเรื่องที่เราจะดูแล้วก็จะเอาเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของนักกฎหมายเข้าไปช่วยดูเรื่องนี้ให้ด้วยนะครับก็จะได้เข้าใจตรงกันครับเพราะฉะนั้นเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับตราบใดที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินใครใดทั้งสิ้นนะฮะผู้นั้นยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นในเหตุการณ์ครั้งนี้ถกไปเถียงเองก็เช่นเดียวกันฮะเราไม่ใช่ศาลเราไม่ได้ตัดสินใครใดทั้งสิ้นแต่เรื่องร้องมาที่คุณเอกภพถูกต้องไหมครับแล้วเราก็ให้ความสนใจในเรื่องนี้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ความจริงคืออะไรไม่รู้ถูกต้องไหมฮะมันไปได้2 ทางทางหนึ่งคือตำรวจวิสามันจริงเพราะตำรวจมีข้อมูลจริงแล้วเกิดเป็นอย่างนั้นจริงอย่างที่ตำรวจพูดนั่นหมายความว่าก็ตำรวจทำตามขั้นตอนนั่นหมายว่าคนนั่งตรงนี้
เป็นขบวนการของการทำความผิดใช่หรือไม่ อย่าง แต่ในเวลาเดียวกัน อย่างน้อยก็ต้องมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะที่เห็นชัดๆเรื่องหนึ่งนะคือเขาทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการเผาถ่าน ครับ ทีนี้ก็ต้องลองไปสืบดูสิว่าเขาเคยมีอาชีพเรื่องไปขายของเก่าบ้างหรือเปล่า มันก็อาจจะมี ใช่ ในมุมนี้ได้ด้วยเหมือนกันครับ แต่ในเวลาเดียวกันก่อนที่ผมจะไปที่ผู้การแต้มแป๊บเดียวนะฮะถ้าสมมุติเกิดพิสูจน์ออกมา แล้วกลายเป็นว่าเขาเป็นแพะจริงๆล่ะถูกต้องไหมฮะ ครับ ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยถูกต้องใช่ไหมอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดการถกกันตรงนี้ขึ้นนะฮะท่านผู้การแต้มในมุมของตำรวจเลยนะครับ ผมสงสัยประเด็นเรื่องของวิสามันของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ครับ เท่าที่ผมฟังคุณต้อยยืนยันนะ ว่าโทษนะเขามีการตะโกนมาก่อนไหมเฮ้ยหยุดมอบตัวเดี๋ยวนี้นี่ตำรวจ ไม่มีเลยครับ ตอนนั้นคุณรู้ไหมเป็นใครยังไง ตอนที่เขายิงมา ไม่ทราบเลยครับ รู้ไหมเป็นตำรวจไหม ไม่รู้ครับ อ่ะโอเค แต่เขายิงมาเลยใช่ไหม ครับ ไม่มีการพูดนะยืนยันนะครับ ไม่มีการตะโกนมาก่อนนะ ไม่มีครับ ท่านผู้การครับ ครับไอ้อย่างนี้เอาหลักก่อน ตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับตำรวจที่วิสามันฆาตกรรม คือผู้ต้องหาฆ่าคนตายโดยเจตนา อืม ตอนนี้เขาต้องแจ้งข้อหาแล้วล่ะ อืม เพราะสำนวนเนี่ยมันต้องแจ้งตั้งแต่วันชันสูตรพลิกศพแล้ว ครับ เพราะพอมีคดีตายผิดธรรมชาติตำรวจก็ต้องไปชันสูตรพลิกศพวันนั้นพอเสร็จแล้วเขาต้องแจ้งข้อหา อาจจะปล่อยตัวไปในอ้างบอกปฏิบัติหน้าที่หรือยังไงก็แล้วแต่ นี่คือวิสามันคือการตายผิดธรรมชาติดังนั้นเวลามีการตายผิดธรรมชาติเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องที่เขาพูดนะครับ การตายผิดธรรมชาติเนี่ยเมื่อมีการตายขึ้นมาเนี่ยต้องไปทำการชันสูตรพลิกศพ อืม พลิกศพก็คือมีใครบ้าง ก็มีตำรวจ อืม มีหมอ ครับ อัยการ อืม กองพิสูจน์หลักฐาน ฮะ และก็ปลัดอำเภอ ครับ และที่สำคัญที่สุด การตรวจชันสูตรเนี่ยวันนั้นก็จะต้องเก็บหลักฐาน เหมือนแต่น้องที่พูดว่าต้องไปเก็บนิติวิทยาศาสตร์เขม่าวดินปืนวันนั้นต้องเก็บแน่นอน อืม เพราะต้องเก็บเพราะว่ากองพิสูจน์หลักฐานไปดังนั้นกองพิสูจน์หลักฐานก็จะเก็บตัวนั้น เอาละถ้าเราติดใจว่ายังไม่ตรวจหรือจะตรวจไม่ถูกต้องยังไงแล้วแต่เอาเนี่ยทางพิธนกิจก็ไปเอาคนไปตรวจอันนั้นก็ถูกต้องแล้วล่ะแต่นี่มันมีปัญหาอย่างนี้ครับเวลาเกิดวิสามัญฆาตกรรมเนี่ย ฮะ คนร้ายนะครับผู้กระทำความผิดเนี่ยก็ไม่สามารถจะให้การได้ ฮะ เพราะตายไปแล้วนี่ ถูก สองคนที่จะให้การก็คือผู้ที่ร่วมกันกระทำความผิดดังนั้นตำรวจเวลามีเกิดเหตุคนที่อยู่ร่วมกระทำผิด คุณก็จะให้การมาจะ1 2 3อะไรแต่ไป ก็คือในกรณีนี้คือคุณต้อย ที่เขาเนี่ยตอนนี้ตำรวจเขาก็ต้องทำการสืบหักล้างกับคุณ อย่างคุณบอกว่าคุณออกไปตั้งแต่เวลานั้นเนี่ยคุณไปหาผ่าถ่านหาไม้มาเผาถ่านตำรวจก็ต้องไปสืบสวนย้อนหลังว่า คุณเนี่ยทำการมีอาชีพค้าเผาถ่านจริงหรือไม่ เขาต้องไปสืบอีกว่าพฤติกรรมของกลุ่มคุณเนี่ย อืม มีพฤติกรรมในการลักขโมยสายไฟหรือไม่ อืม เพื่อจะไปเชื่อมโยง อืม กับที่เกิดเหตุว่ามันมีการลักสายไฟ อืม ดังนั้นตำรวจก็จะมีทางการสืบสวนก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุดังนั้นตัวเนี้ยเดี๋ยวตำรวจเขาต้องทำการสืบสวน นอกจากที่พิธนกิจพูดว่านิติวิทยาศาสตร์มันก็จะเข้ามาจับทีหลัง ฮะ นะครับ อันนี้พฤติกรรมพอมาพูดถึงว่าตำรวจวิสามันเวลาตำรวจไปจับกลุ่มคนร้าย ฮะ ตำรวจจะอ้างเป็นวิสามันได้ก็คือหนึ่ง คือ ต้องไปทำการจับกลุ่มหรือคนที่อยู่ในตัวควบคุมของตำรวจนั้น แล้วเกิดเหตุถึงแก่ความตายแล้วก็ไปจับแล้วก็ยิงกันแล้วถึงแก่ความตาย หรือเราจับมาแล้วเราทำให้เขาตายไอ้ดังนั้นเนี่ยเป็นคดีวิสามันนั้นคนอย่าไปคิดว่าเวลาคดีวิสามันต้องเอาคนไปตายไม่ใช่ มันต้องเข้าการป้องกันตัวและป้องกันโดยชอบ ใช่ ถ้าอย่างนี้ นะครับ ป้องกันโดยชอบถูกต้องไหมฮะ ใช่ นั่นหมายความว่า ก็ต้องอ้างไง แต่ทางนี้เขาบอกว่าอยู่ ไม่ช ดี อบ ๆยิงมาเลยมันเป็นไปได้ไหมฮะ ก็นี่ไง ตำรวจที่อยู่ดีๆยิงมา คืออย่างนี้เวลาตำรวจจะอ้างอย่างนั้น ผมก็เลยต้องมาถามว่าอีตอนที่น้องอ้างว่าไปหรือไปใช้ฉี่ด้วยกัน อ่า แสดงว่าคุณอยู่ติดกันใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ใช่ครับ แล้ว ตอนนั้ คุ น ณ อยู่ บ ใกล้ อก กัน ว่าคุณมาอยู่ในรถแล้วตะโกนบอกยิงทำไม แสดงว่าคุณระหว่างคุณยืน2 คนแล้วคุณมาบูนในรถเนี่ย คุณใช้เวลาวิ่งตรงไหนเอาคุณต้องตอบให้ได้ ผมอยู่เยี่ยวอยู่ครับ ฉี่อยู่ ครับ แล้วพี่ผมก็เดินลงมาเปิดประตูลงมา อ่ะ ฉี่ เปิด ก็เยี่ยวด้วยกัน โอเค ครับ ก็ฉี แล้ว ดด้วยกัน เขายังไม่ได้ฉี่ใช่ไหม ผู้ชาย ยัง พี่ ครับ ยังไม่ได้ฉี่ พี่ยังไม่ได้ฉีดนะ เขาเล่า พอยิง เดี๋ยว ปั้งเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวก่อนนะ ให้เขาเล่าให้ฟัง แป๊บนึงนะตอนที่คุณฉี่อยู่ใช่ไหม ครับ ตอนที่เขาเดินมาเนี่ยคุณฉี่เสร็จยัง เสร็จแล้วครับ คือยืนฉีดด้วยกัน ครับ แล้วก็พอฉีดด้วยกัน พี่บอกว่าจะไปอึใช่ไหม พี่เขาบอกว่า
เดี๋ยวฉี่เสร็จเดี๋ยวจะไปอึครับเขายังไม่ได้ แล้วเขาไป ขี่ ยัง เขายังไม่ได้ขี่เลยครับ ไม่เขาอยาก ก็ยังไม่ไป ครับ ก็แสดงว่าตอนยิงนั้นคุณยืนอยู่คู่กันใช่ไหม ครับ อ่ะ แล้วผมก็ก แล้ ระ ว โดด คุณ ขึ้น ไป รถ วิ่งขึ้นไปในรถ แล้วไปตะโกนบอกยิงทำไม ครับ เอาละแสดงว่าอีตอนที่คุณยืนอยู่นั่นเนี่ยคุณต้องเห็นแล้วตำรวจมาอย่างน้อยกี่คน คุณต้องประมาณการได้ กะไม่ถูกอะครับ ไม่ประมาณได้ ประมาณ ได้มันเห็นเนี่ยอย่างคุณเห็นผมเนี่ย4-5 คนเนี่ยคุณ แต่ ประ ผม มาณ เห็น ได้ ที่ผมเห็นมองเห็นอยู่คนเดียวอะครับ อ่า ข้างหลังนะครับ เห็นไหม เห็น แต่ว่า คนเดียว มัน ใช่ไหม มีมันแต่ยิงไม่หยุดเลยครับ อ่าแสดงว่าคนเดียวแต่ว่าคืนยืนล้อมเนี่ยกี่คนตำรวจแถวยืนแถวนั้นกี่คน เพราะว่า ท่นผู้ก ที่มันมีภูคาบังอยู่ครับ โอเคผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมไปต่อในออนไลน์นะครับ ครับ ตอนนี้ทีวี ครับ เวลาหมดลงแล้วนะครับ ไปที่ YouTube ของเทโรดิจิทัลนะครับ รวมถึงเพจ Facebook ถกไม่เถียงนะครับ ไปต่อกันในออนไลน์ตอนนี้เลยนะครับสำหรับทีวีตอนนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์นะครับ ถกไม่เถียงครับ สวัสดีครับ กลับมาต่อครับรายการถกไม่เถียงนะครับเดี๋ยวท่านฮะเมื่อกี้ที่ผมแทรกท่านต้องขออภัยนะฮะเอาเป็นว่าท่านกำลังจะถามว่าตอนที่คุณฉี่ใช่ไหมแล้วคุณบอกว่ายืนอยู่2 คนหมายความว่าคุณฉี่เสร็จแล้วเขาเดินมาถึงคุณฉี่เสร็จแล้วพอดี แล้วเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยปวดอึด้วย คุณก็เลยบอกว่าอย่าอึตรงนี้เลย เดี๋ยวไปหาข้างหน้าเอาไปอึเอาแล้วก็ยิงเลย ยิงเลย ถูกไหม แสดงว่าตอน ยิงเลยแสดงว่าตอนยิงเนี่ย ก็ คุณยืน อยู่ ยืนคู่กันใช่ไหมตอนยิงอ่ะ ครับ ยืนคู่กันใช่ไหม แล้ว อ่ะ ใช่ไหมล่ะ ใช่ครับ อันนั้นที่คุณพูดว่าตอนนั้นก็ยิง คุณอยู่ในรถแล้วคุณถามว่า ยิงพวกผมทำไม อ่า เห็นไหมแต่เนี้ยไอเนี่ยตรงนี้ละมันจะทำให้ขัดกันแล้วว่า เอ๊ะ ตอนยิงคุณอยู่ตรงนั้น คุณก็ต้องเห็นตำรวจที่ยิงเนี่ย อืม ใช่ไหมตอนนั้นบอกว่าจำไม่ได้ตอนนี้บอกเห็นเหลือคนเดียวแล้ว อืม ใช่ไหมแต่นั้นคุณก็ต้องให้การ อันนี้ผมก็บอกให้ฟังว่าคุณก็ต้องไปให้การตำรวจ อืม แบบนี้แล้วข้อพิรุธของคุณเป็นอย่างนี้ตำรวจก็จะต้องถามคุณละ อืม เพราะเพื่อฝ่ายหนึ่งพูดตำรวจพูดเขาก็จะเอามาดูว่ามันใครเป็นคนที่โกหกกันแน่ อืม อีกอันหนึ่งที่บอกว่าพอยิงเสร็จแล้วทำไมคุณไม่แจ้งตำรวจ คุณไม่ต้องแจ้งหรอกครับ นี่เราต้องพูดเอาให้เขาเห็นว่าเขาจะได้ไม่ตกใจ เพราะเวลายิงแล้วตำรวจที่ยิงอะมันต้องแจ้งตำรวจเองนะไอ้คนที่ถูกยิงที่พวกเนี้ยไม่จำเป็นต้องไปแจ้งตำรวจ อย่างมากก็ไปแจ้งพ่อแม่ ให้พ่อแม่มาดูหรือไปบอกข่าวว่ามีเหตุยิงกัน เป็นที่มาของเขาขับรถมาดูในที่เกิดเหตุ เอาละพอดูที่เกิดเหตุอ้างว่าทำไมไม่ให้เข้าเขาไม่ให้เข้าหรอกครับเพราะที่เหตุเขาจะมีโปลิสไลน์เพราะถ้าเข้าไปมันจะต้องไปพยานหลักฐานไอ้พูดอย่างเงี้ยถูกต้องหมด ไม่ได้เป็นการปั้นแต่งก็คือน้องเขาเวลาถูกยิงแล้วเขาอาจจะกลัว อย่างที่เขาพูด กลัวว่าจะยิงซ้ำจะตามไปยิงเขาจึงไม่แจ้งความตำรวจก็ได้ดังนั้นการไม่แจ้งความตำรวจไม่ได้เป็นข้อพิรุษเพราะตำรวจอยู่ที่เกิดเหตุอยู่แล้ว แต่ต้องไปดูไทม์ไลน์นะท่านผู้การแต้มว่า ทำไมไอ้นี่ผม หลังจาก พูดก่อน ใช่ฮะ พูดหลักการ หลังจากที่เขากลับมาที่บ้านแม่แล้ว ในระหว่างนั้นอ่ะเขาบอกเขายังไม่รู้ว่าคือตำรวจนะฮะ ยังไม่เขา ในแว่นนั้นยังไม่รู้ว่าคือตำรวจ แต่ ยิง เขาไปแจ้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับคือคนต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะเอาผู้ใหญ่บ้าน อ่า หรือฝ่ายปกครองอ่ะ อ่าฮะ จะไปแจ้งก็พอหลังเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยคุณอาเนี่ย อืม ไปแจ้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วไปดูที่เกิดเหตุ อันนี้ถูกต้อง อืม ที่เมื่อกี้ อ่า ที่ ได้ อ้างว่า ได้ เขาถึงไปรู้ว่ามันคือตำรวจ ใช่ครับ ไอ้ที่พูดเนี่ยถูกต้องที่สุดเขาก็ไปแจ้งคนเนี่ยเขาไม่แจ้งตำรวจหรอก แต่พูดให้ฟังว่าประเด็นให้เห็นว่าที่ไม่แจ้งตำรวจเพราะกลัวตายนะไม่ใช่เพราะก็ไปแจ้งเพื่อจะให้รู้ว่า โอเค มีเหตุการณ์ งั้น แต่ ผม ว่า ถาม ทำไมจำเป็นว่าเอ๊ะที่ไม่แจ้งจะจับพิรุธเขาเปล่าตำรวจเขาแจ้งเองได้ ท่านผู้การฮะถ้าอย่างนี้ผ ก็ ม ให้ ถาม ให้ข้อมูลให้ในความคิดของเขาว่าสิ่งที่เขาพูดนะถูกต้อง โอเค แต่สั้นๆฮะตำรวจเป็นไปได้ไหมฮะที่จะไม่มีการพูดกล่าวอะไรแล้วก็ยิงเลย ผมว่าเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ คือในความรู้สึกผมเป็นตำรวจมาเวลาจับกลุ่มคนร้าย ผมก็ต้องให้เขาหยุด คือมันหยุดโดยธรรมชาติปากของตำรวจตรงธรรมชาติว่าเฮ้ยใครเนี่ยมึงทำอะไรเนี่ยหยุดอะไรเงี้ย คือต้องพูดแน่นอน ต้องพูด ถ้าไม่พูดผมว่าเป็นไปไม่ได้ยืนดีมายิงเลยได้ไง คุณจะรู้ว่าเขาเป็นคนร้ายได้ไง แล้วยิงหน้ายิงหลัง เดี๋ยวจะพิสูจน์ได้ ปืนเนี่ย บาดแผลจะพิสูจน์ได้ ผมเป็นพนักงานสอบสวนแล้วผมเป็นมือวิสามันเนี่ยเดี๋ยวจะพิสูจน์รอยกระสุนที่ศพได้ ว่ายิงมีวิถีกระสุนยังไง อย่างเช่นว่ายิงโดนกี่นัดอ่ะโดนกี่นัดครับ มีไหม ที่ศพไม่แน่ใจว่าโดน ต้องไปดูนั้นดูที่ศพทุกว่าบอกมีคนเดียว ฮะ กระสุนต้องกระบอกเดียว อือฮึ ถ้าถึงยิงกระบอกมาหลายก็บอกแสดงว่าไม่คนเดียวมันต้องขัดกันแล้วเห็นไหมนี่เพื่อเคยให้ฟังดังนั้นไอ
อ้บาดแผลอย่างที่ธนกิจก่อนจะเข้ามาบอกว่าอยู่ที่นิติวิทยาศาสตร์สำคัญที่สุด อย่างที่ท่านพูดไป ครับ ใช่ ก็ เพราะว่า ก็ ร่องรอยของกระสุน ก็ที่พี่แต้มพูดเนี่ยนะครับเราต้องบอกนี่ว่า ต้องพิสูจน์กันต่อไป นิติวิทยาศาสตร์มันจะบอกนะว่าอย่างเช่นเขาบอกว่า มันจับ ยิง โกหก ยิง ได้ ต่อ หมด ยิงต่อสู้ใช่ไหมแสดงว่าทางนี้ต้องมีปืนนะ ต้องมีปืน แล้วปืนมีไหม ปืน แล้ว แสดง ทีนี้ ว่าผู้ต้องหาต้องยิงก่อนด้วย ใช่ คน แล้ว ตายต้อง แล้ว ยิง วัน ก่อน วันที่ 9 ใช่ไหมครับ มีการลักทรัพย์คนที่เป็นเจ้าของก็ได้ไปแจ้งความไหมแล้วมันก็มีการสืบสวนต่อในวันที่ 10 ใช่ไหม ครับ ดังนั้นเขามาเสียชีวิตวันที่ 10เนี่ยก็เท่ากับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงยังต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อเพื่อสืบสวนหาคนร้ายที่ลักทรัพย์ ครับ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันต่อเนื่องมันก็ต้องมาดูด้วยว่าในขณะนั้นเนี่ยทำตามพรบอุ้มหายด้วยหรือเปล่า เพราะอะไรเพราะว่ามันต้องมีการอย่างน้อยก็ต้องบันทึกเทป ฮะ บันทึกภาพ body cam คือ อะไรก็ว่าไป คือมันก็ต้องมีนะครับทีนี้ท้ายสุดอะถ้าเกิดสมมุตินะครับว่าผมไม่แน่ใจว่าเอาถ้าศพไม่พบคราบเขม่าวดินปืน คนนี้ไม่มีเขม่าวดินปืนเลย อย่างเงี้ยครับ มันจะมีคำตอบบางอย่าง คือ บอกได้ ย่างนี้ต่อจากท่านธนกิจ ครับ เวลาเขาไปดูที่เกิดเหตุ ครับ ผมเมื่อกี้บอกแล้ว เขาจะไปดูพยานหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ นิติวิทยาศาสตร์มีอะไรบ้าง สมมติบอกว่าคนร้ายตำรวจมา1 คน กระสุนปืนที่เข้าตัวของคนร้ายต้องมีกระบอกเดียว ต้องมาจากปืนกระบอก เดียว ถ้าหลายกระบอกไม่ได้แน่ แล้วตกลง นี่เรายังไม่ กี่ เห็นศพนะยังไม่เห็น พี่ ศพ ต้อยตกลง เขาบอกคน ที่ เดียว ที่พี่จำได้เอาที่ กี่คน เอาจริงๆเลยเอาจริงๆเลยสติดี เห็นไหม เพราะเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นสดๆอ่ะ คืออย่างนี้ครับ เดี๋ยวเรียนพี่ทินพี่แต้มก่อน หลักใหญ่ใจความเนี่ยเขาไม่สามารถบอกจำนวนคนได้เพราะอะไรรู้ไหมครับ ฮะ เพราะไอ้คนยิงเนี่ยมันยิงมาจากทิศทางด้านหลัง มันไม่ได้ยิงจากทิศทางด้านหน้า ครับ รถเนี่ยเขาจอดเสร็จปุ๊บเนี่ย คนขับเนี่ยเขาลงประตูคนขับ แล้วยืนข้างๆประตูคนขับ คนนั่งข้างเนี่ยเปิดประตูแล้วเดินอ้อมด้านหลังมายืน ฮะ เพราะฉะนั้นจุดยิงเนี่ยมันยิงมาจากทิศทางด้านหลังรถ ฮะ ไม่เมื่อกี้ที่เขาบอกว่ายืนยิงตอนที่จะเยี่ยว ใช่ครับเขา ออ เขายิงอยู่ข้างประตู เยี่ยวก็ตรงริมถนนใช่ไหม ใช่ข้างประตูข้างประตู แสดงว่าศพมันต้องอยู่ริมถนนไม่ใช่อยู่ในป่า ริมถนนครับพี่ แต่ ลงไปนิดเดียว ผมดูในสับเห็นอยู่ในป่าอยู่ ตก ในสวนป่า เดี๋ยวก่อนนะ นิดเดียว ตกลงเขา ต้องดูมุมกว้าง ตกลงเขาโดนยิงข้างๆรถหรือว่าโดนยิงตรงไหน วิ่ง นี่ครับ วิ่งวิ่ง เขาวิ่งเพื่อจะ เขาวิ่งตัดหน้ารถ เขายิงยังไม่ตายทันที เนี่ย ก็คือแล้วก็วิ่ง พอยิงเนี่ย ไม่ ยิง ตาย จุด เดี๋ ยิ ยว งเนี่ย พิสู ยิ จ ง น์ จากด้านหลัง ได้ เข้ามา จากรอยกระสุน ยิงจากด้านหลังเสร็จปุ๊บไอ้เจ้าเนี่ยอยู่ข้างเพราะเปิดประตูแล้วจิก็นี่ขึ้นรถ นะนี่ศพอยู่ตรงไหน เนี่ยศพเข้าไปนิดเดียวครับ เดี๋ยวลองอา ที่เราเบลอๆ ให้ดู ตรงนั้นนะฮะ ให้ เข้าไปตรงนั้นนะ เนี่ยนิดเดียวข้างถนนครับพี่เห็นไหมเนี่ยศพอยู่ข้างถนน อย่างนี้นะครับเราศพดูนะครับเอาเปิดให้ อ่ะ ดู ฟีด ศพ ภาพหน่อย ได้ไม อ่ะยังไงฮะท่านผู้การ อ้าวผมไม่เห็นนะ คือต้องไปดูศพที่ผมบอกให้แฟนคุณดู1 ดูร่องรอยกระสุนที่ตัวศพ 2 ศพคว่ำหน้าหรือหงายท้อง ไปดูร่องรอยกระสุนว่าศพเนี่ยกระสุนเนี่ยเข้าทางด้านหน้าหรือด้านหลัง ด้านหลังถ้าคุณด้านหลัง แสดงว่าเขาไม่สามารถจะต่อสู้คุณได้เดี๋ยวไอ้ปืนนี้จะบอก ถ้าเข้าด้านหน้าก็เป็นไปได้ที่คุณจะใช้อาวุธปืนยิงต่อสู้เขาดังนั้นก็ไปดูศพนะครับ นี่คือวิธีการก็ต้องไปดูศพ ไปรู้ร่องรอยกระสุนนะครับ ไปดูทิศทางของกระสุน ไปดูจุดที่ยิงนะครับตำรวจเขาจะมีจำลองเหตุการณ์ว่าคุณยิงตรงนี้สูงต่ำเท่าไหร่ มันจะบอกดังนั้นไอ้นิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะบอกทั้งหมด ครับ ไอ้คำพูดคนโกหกได้หมด โอเค นะครับ นะท่านผู้การท่าน ยก ดู เว้น จากภาพนี้ มีกล้อง ท่านธนกิจดูจากภาพนี้นะครับคุณผู้ชม ครับ เอาภาพขึ้นเต็มจอได้ไหมครับ เดี๋ยวอยากจะรู้ ผม ว่า ถาม ศพ ผมถามพี่ต้อยนิด อยาก นึง จะ นะ รู้ ฮะ ศพคว่ำหน้าหรือ ศพนี่ หงายท้อง คือเขาวิ่งไปเสียชีวิตตรงนี้เหรอฮะ ครับ ข้างในใต้ต้นไม้นี่ วิ่ง เหรอ อยู่ตรงนั้น ตรงวิ่ง หมายถึงเขาวิ่งไปตายตรงนั้นหรือว่า ครับ ตายตรงนั้นเลย หรือยิงตรงนั้น วิ่งไปล้มตรงนั้นเหรอ หรือยืนตรงนั้นหรือวิ่งไปหนีไป วิ่ง วิ่งไปตายตรงนั้น วิ่งไปตายตรงนั้น ตรงนั้นนะครับ แล้วรถคุณน่ะ เอา ร ไว้ ถ เนี่ย ตอนที่จอดเนี่ยอยู่ตรงไหน วิ่ ฮะ ปล้มนั้นแหละครับ วิ่ง จอด ไป อยู่ต ล้ รง ม ไหน ตายตรงนั้นใช่ไหม ครับ วิ่งไปล้มตายฮะท่านผู้การ ใช่ รถจอดตรงไหน รถจอดอยู่ตรงเนี้ยครับ ตรงไหน ตรงเลยคนมาหน่อยอะครับ เลยคนไปข้างหน้าเหรอ ค ฮะ รับ นู้น อยู่ฝั่งไหน เล ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาของถนน ฝั่งนี้ครับ ฝั่งเดียวกันกับผู้ตายใช่ไหม อ่า ครับ แต่เลยไปใช่ไหมฮะ ครับ หัวเป็นทางนู้น ครับ หัวไปทางไหนหัวไปทางไหนจากภาพ หัวต้องมาทาง อ๋อนี่ครับ เขาต้องมา อ๋อหัวมาทางนี้ หัวมาทางนี้ ครับ อ๋อแสดงว่า เขาวิ่งมาหน้ารถ มาหน้ารถมาหนีมาทางนี้ ครับ ครับ แสดงคนร้ายที่ยิงนั่นก็คือยิงจากท้ายรถ ครับ อ๋อยิงท้ายรถ และตอนนั้นตอนยิงนั้นคุณอยู่ในรถแล้ว ครับ ตอนที่คุณได้ยินเสียงยิงดังๆนี่คุณอยู่ในรถหรือนอกรถเอาเขาจริง อ่ะ ด้วยรถแล้วครับ ๆ อยู่ในรถอ๋อแสดงว่าที่เขายิงนี่พอเขายิงคนนี้เดินจะไปเยี่ยวคนเดียวดิ ผมขึ้นรถมาแล้วครับเยี่ยวเสร็จแล้วครับ แล้วเขาแล้วคน เขายัง ตา ไม่ ย ได้ขึ้นครับ ยังไม่ขึ้นยืนอยู่ข้างประตู ใช่ครับ ข้างหลังหรือข้างประตู ข้างประตูผมอะครับ
แล้วเขาก็ยิงมาเลยอะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตครับ อันนี้คือแบบไม่ ความหรือไง ยืนตะแคงนอนตะแคง อันนี้ให้ดูแบบไม่เซ็นเซอร์นะครับ ให้ท่านผู้การกับท่านธนกิจดูเท่านั้นนะ ปืนตกตรงไหนไม่รู้ ไอ้พี่เอกภพเห็นเนี่ย ไม่มีปืนในที่เกิดเหตุครับ อ๋อ อย่างนี้นะฮะ นี่อะไร ตอนที่ผมขี่ไปก็ไม่มีปืน ไม่มีนะ ปืห ไม่มีปืนในที่เกิดเหตุ โอเค และอย่างผมไปกัน2 คนรถผมแคปครับไม่ก็รถเดียวครับ ตอนเดียว ถ้าไม่มีปืนก็ตำรวจก็ถือว่าหนัก จะใช้ โอเค หลักฐานอะไรมาต่อสู้ในการต่อสู้ อย่างนี้นะครับ นะครับ เอ่อ ต้องถามตำรวจ เดี๋ยวผมไล่ไทม์ไลน์เพื่อให้คุณผู้ชมบางท่านที่อาจจะเพิ่งเข้ามานะครับในออนไลน์เดี๋ยวผมไล่ไทม์ไลน์กันนิดนึงนะครับเอาไทม์ไลน์อันแรกก่อนนะครับวันที่ 9 เมษายนเดี๋ยวไล่ไปพร้อมๆกันทวนกันนิดนึงนะครับเพื่อความถูกต้อง 9 เมษายนเวลากลางคืนคุณผู้ชมครับเขาบอกนะฮะข้อมูลจากตำรวจคือว่ามีคนร้าย 4 คนเข้ามาลักลอบตัดสายไฟในโรงงานเอทานอลนะที่เป็นโรงงานร้างนะครับหลังจากนั้นรปภเนี่ยไปพบแล้วก็ถูกคนร้ายเนี่ยยิงใส่ ก็เลยแจ้งตำรวจลงพื้นที่แล้วถูกคนร้ายยิงใส่อีกฮะและมันมีภาพในคืนวันที่ 9 เมษายนด้วย ที่มันมีเสียงปืนยิงแล้วคนวิ่งหนีนะครับอันนี้ปรากฏอยู่ในข่าว มีภาพไหม มีอันนี้เดี๋ยวลองทีมงานดูนะฮะมีไหมช่วงนี้ที่มีไหมช่วงเสียงปืนมีใช่ไหมของคืนวันที่ 9 อ่ะ เพื่อยืนยันว่ามันมีการยิงจริงแล้วแบบ ก็แสดง วิ่งหนีกัน ก็จะมีกล้องเลย อ่ะมันไม่ใช่ วันที่ เป็น 9 มีกล้องของตำรวจค มั รั นเป็นกล้องตำรวจ Body cam บอดี้แคมอ่ะ โอเค วันที่ 9 เปิดเลยฮะเปิดเลยครับเปิดเลยดูกันคุณผู้ชมดูกันครับ เป็นช่วงโค้งนี้ อ่ะอันนี้คือนี่คือวันที่ 9 นะครับคุณผู้ชมที่ แสดง ที่มี ว่า ภพออกมแบบนี้ แสดงเห็นว่ามีเหตุที่จะมีเข้าไปลักขโมยจริง มีการก่อเหตุลักทรัพย์จริง เข้าใจว่าอย่าง ใน นั้น วันก่อนเกิดเหตุ เข้าใจว่า ต้องมี อย่างนั้ แน่ น คือภาพปรากฏนี่มีแน่ ซึ่ง นะครับ ซึ่งอันนี้ต้องไป มี ตรวจสอบอีกนะท่าน แล้วก็ ท่น มีการยิงกัน แสดงว่ายิงกันเนี่ยเราต้องไปดูว่าใครยิงกับใคร อ่ะ นะครับตำรวจ โอเค จะพิสูจน์ได้อันนี้ อ่ะ โอเค แล้วเป็นคลิปจริงหรือเปล่าในที่เกิดเหตุจริงหรือเปล่าไง คลิปจริง อ่ะโอเคอันนี้ก็ต้องยืนยัน ดูสภาพแล้วจริง นะครับไทม์ไลน์ต่อแล้วครับวันที่ 10 มาขึ้นมาเลยฮะวันที่ 10 เมษายนคุณผู้ชมครับฝั่งของตำรวจว่าอย่างไรนะฮะฝั่งของตำรวจบอกว่าตำรวจเนี่ยดักซุ่มรอจับคนร้าย เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีของที่ขโมยมาแล้วเอาไปไม่หมดใช่ไหมกองอยู่มันประมาณนั้นอ่ะ ครับ แล้วก็ต้องบอกเฮ้ยไอ้พวกนี้ต้องกลับมาเอาอีกแน่นอนเลย ครับ ใช่ไหมฮะตำรวจก็ไปดักรอจับคนร้าย พบคนร้ายปรากฏตัว โดยขับรถกระบะมาตำรวจอ้างงี้นะครับแล้วตำรวจอ้างด้วยว่าคนร้ายเนี่ยเปิดฉากยิงก่อน หลังจากนั้นท่านธนกิจก็คือตำรวจยิงเลยฮะยิงสู้กัน แล้วไปโดนคนที่โดยสารมากับรถคันนี้ก็คือคุณพลที่เสียชีวิต นี่คือฝั่งตำรวจพูดอย่างนี้ อันนี้เลยนะครับผม ยังไงฮะ ผมวิเคราะห์แต่ละข้อเลยนะ อ่ะ ตำรวจดักซุ่มรอคนร้าย แสดงว่าตำรวจเขาให้การว่าหลังจากที่มันมีการก่อเหตุแล้ว เขาก็ดักซุ่มเขาเชื่อว่าคนร้ายที่จะมาเอาของ แต่จะเอาจริงไม่จริงอย่างพี่ อ่ะ น้องเขาพูด อ่ะ อันที่สองครับ พบอะไรนะ คนร้าย ปรากฏตัวโดยขับรถกระบะ ไอ้คำเนี้ยคนร้ายปรากฏตัว แสดงว่าเขาอาจจะรู้ไหมว่าคนร้ายใช้กระบะแบบนี้เคยมาลักประจำเขาคงมีข้อมูลในการสืบสวนมาก่อนอ้าวอันที่สามครับ ตำรวจอ้าง ตำรวจ คนร้าย อ้างว่า เปิดฉากยิงก่อน เปิดฉากยิงก่อน แต่นี้พอพูดอย่างนี้แล้วปรากฏว่าเมื่อเราต้องมาเอาข้อ 3 มาสอดคล้องกับข้อ 4ตำรวจยิงไปโดนคนที่นั่งรถกระบะ นี่แสดงให้เห็นว่าคนนั่งรถกระบะอาจจะไม่มีปืนได้เลย เพราะเขาบอกยิงไป แสดงว่าอาจจะการประทะกันเนี่ยเพราะผมเคยประทะอย่างนี้ ฮะ เวลาไปยิงกันเนี่ยคนที่ยิงมันอาจจะเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่ง แต่พอเราไปยิงกระสุนอาจจะไปโดนคนที่ไม่ใช่มีปืน ก็เป็นไปได้ ก็เป็นไปได้ที่เขาบอกคือตกลงกระบะ แสดงว่าแต่ที่ตกลงกระบะ คุณก็ต้องพูดให้ชัดอีกว่าพอตกลงกระบะมันก็ต้องอยู่ตรงกระบะในบนรถอ่า ใช่หรือเปล่า มันใช่หรือเปล่านี่เราพูดให้ฟัง หรือตกลงกระบะแล้วเขาหนีไปแล้วไปเสียชีวิตตรงนั้น แต่งี้แสดงให้ยืนยันได้ว่าเขาตอนคนที่ถูกตายนี่อาจจะไม่มีปืนได้ อ่ะโอเค อาจจะไม่มีปืนได้ และอาจจะไม่มีเขม่าวยิงปืนได้ อ่ะ เพราะผมเคยจับกลุ่มคนร้าย เวลาจับกลุ่มคนร้ายเนี่ยบางทีผม
มันมา4 คนบางทีเรายิงตายไป2 คน อ่า มันก็หนีไป2 คน อ่า แต่เราก็ตามจับเราก็รู้ตำหนิรู้พันไอ้เงี้ยเป็นไปได้ อ่า ดังนั้นตัวเนี้ยมันต้องไปสอบและพิสูจน์กัน ได้ครับ ครับ ผมขออนุญาตนะฮะเมื่อกี้นี้ฝั่งของตำรวจขอฝั่งคุณสมพงศ์อีกทีหนึ่งสั้นๆฮะเพราะว่าก็ชัดเจนที่เราเล่ามาตั้งแต่ต้นรายการนะคุณผู้ชมแต่ให้คุณผู้ชมเห็นนิดนึงฮะอันเมื่อกี้นี้ขึ้นมาเลยฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าฝั่งของคุณสมพงษ์อ้างว่ายังไงเนี่ยแหละฮะไปเก็บฟืนกับพี่ชาย แล้วก็จอดรถแล้วได้ยินเสียงปืนหลายนัดคือจอดรถเพื่อที่จะปัสสาวะนะครับปรากฏพี่ชายขึ้นรถหนีไม่ทันถูกยิงเสียชีวิต อันนี้คือ2ฝั่งที่มันไม่ตรงกัน ไม่ตรงกัน นะครับเอาอย่างนี้คุณผู้ชมครับ เพื่อความเป็นธรรมด้วยนะฮะคุณเอกภพท่านธนกิจนะฮะเดี๋ยวทางตำรวจจะโฟนอินเข้ามานะครับและเพื่อที่จะสอบถามเลยนะฮะเพราะว่าตำรวจก็ค่อนข้างมั่นใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ค่อนข้างมั่นใจหรอกมั่นใจเลยละครับ คือนี้นอกจากมั่นใจคุณต้องมีหลักฐานเอาตัวรอดด้วย เพราะตอนนี้คุณโดนแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย โอเค นะครับ ผมขอเอาแผนที่ขึ้นมาฮะในระหว่างที่ติดต่อตำรวจเอาแผนที่ขึ้นมานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้เห็นนะฮะระยะทางจากบ้านนะฮะของคุณต้อยกับจุดเกิดเหตุมันเส้นทางประมาณไหนนะครับเอาขึ้นมาฮะแผนที่ระยะทางระหว่างบ้านของคุณต้อยแล้วก็จุดเกิดเหตุนะครับอยู่ระยะทางประมาณนะฮะนี่เราแมปลงมาในแผนที่ประมาณสัก9 กิโลเมตรใช้เวลาเดินทางประมาณสัก14 นาทีประมาณนะครับ คราวนี้ผมเรียนถามคุณต้อยอีกทีหนึ่งคุณไม่เคยไปตรงนี้ใช่ไหมครับอย่างที่คุณพูดยืนยัน ครับ ไม่เคยใช่ไหมครับ ไม่เคยครับ แล้วจุดที่เกิดเหตุกับบ้านของคุณแม่ที่ไปอ่ะคุณปรีชา ครับ เมื่อกี้คุณปรีชาบอกผมมันห่างกันประมาณเท่าไหร่ ก็ประมาณ10 กว่ากิโล ก็คือไกลกว่าบ้านของคุณต้อยอีกใช่ไหม ครั ฮะ บ ไปไกลกว่าอีกใช่ไหมครับ ครับ ผมถามต่อมานะฮะคุณไม่เคยไปจุดเกิดเหตุมาก่อน เป็นการไปครั้งแรก พอคุณไปบอกบ้านกับที่บ้านคุณยังไงฮะว่าจุดเกิดเหตุเกิดที่ไหน ผมบอกพี่สาวครับ อ่ะบอกว่ายังไงฮะ บอกโทรไปบอกเขาว่า หลังลงแป้งครับ หลังโรงแป้ง ครับ เข้าโรงแรมเขาไปอะครับ อ่ะ แสดงว่าคุณรู้ตรงนี้มีโรง แส งาน ดงว่าคุณ ผมรู้ คุณ แค่ตรงแหลมเขาอะครับ มีโรงงาน เพราะผมขี่ออกมาเส้นนั้นนะครับ แล้ว ก็ขี่ คุณรู้ เส้น ว่า นั้น มีโรงงานใช่ไหม เพราะผมโตที่นั่นนะครับ ครับ แต่คุณไม่เคยไปจุดนี้ ไม่เคยครับ แต่คุณสามารถบอกเขาได้ว่าอยู่ตรงไหนเลย ครับ ไม่เคยผ่านเลยเหรอ ครับ ผ่านไหมขับรถ จุ ผ่า ด นไหม จุดแหลมเขาก็จุดตรงนี้มันจะห่างกัน ไม่เคยผ่า ไม่ นไม่ ผม เคย ผมกำลังจะถามว่าที่เมื่อกี้พี่เอกภพก็บอกใช่ไหมว่าเขามาบอกที่บ้าน ครับ ใช่ไหมว่าให้มันเกิดเหตุเขาวเนี่ยให้ไปดูหน่อยให้พี่สาวไปดูหน่อยแสดงว่าเขาต้องเป็นคนบอกพี่สาวเขาว่ามันเกิดเหตุตรงไหนที่ไหนเขาถึงไปให้ถูกไปได้ถูก ครั ถู บ กต้องไหมฮะก็เลยถามว่าแล้วคุณบอกเขายังไงว่ามันอยู่ตรงเนี้ย เขายังไงไม่รู้ครับ ผม เขาบอกว่าอยู่หลังที่เขาแจ้งพี่สาวเขาอะพี่สาวเขาบอกว่าอยู่หลังโรงแป้ง แล้วพี่สาวเขาก็ขี่รถตระเวนดูแถวนั้น แล้วก็ไปเจอ ครับ ไปตระเวนดูแล้วไปเจอ ผมขยายความให้คือเรื่องเนี้ยไม่ได้มีอะไรเป็นพี่รุดเลยพี่ทิน มา 9 กิโลจากบ้านสมมติเอาไม่ต้องใครนะกรุงเทพเนี่ย อ่าฮะ 9 กิโลมันไกลมากนะครับ อ่าฮะ ผมอยู่สายไหม 9 กิโลคือนู่นนะครับรังสิตนะ อ่าฮะ และสมมติว่าผมขับรถไปตรงนั้นเนี่ย ฮะ ผมไม่ต้องไปบอกหรอกครับว่ามันถนนอะไร ผมเกิดเหตุผมแค่บอกว่าเฮ้ย ถ้ามึงเข้าเส้นรังสิตนครนายกเนี่ย แล้วประมาณซอย2ซอย3เลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงนั้นน่ะ ผมไม่รู้หรอกมันคือซอยอะไร แต่มันสามารถที่จะพูดได้ อย่างเช่นเขาบอกว่าหลังโรงแป้ง เมื่อกี้พี่เทนบอกเป็นโรงงานทำอะไร เอเทอร์น ที่ อล ก็อ่ะแล้วเขายังเข้าใจเป็นโรงแป้งเลย แต่พี่เทนบอกเขา ก็แสดงว่าเขาเคยไปแล้วเนี่ยเพราะเขาบอกเขาไม่เคยไปตรง พี่ นั้น จริงก็อยากจะถามว่า ลงแป้งกับ บอกตรงนั้น ติ ถูก กั แสดงว่าเคย มั ผ่าน นแถว โล นั้ ก น เขารู้คนท้องที่เขาจะรู้ว่าเฮ้ยตรงนี้มันมีโรงสีนะ อ่าๆ มันมีโรงแป้งพี่เทน โอเค นึกออกไหม โอเค เหมือนเรารู้ว่าเฮ้ย อ่ะ มันมีวัดตรงนี้นะ แต่เขาไม่เคยไปวัดหรอก แต่เขาจะอธิบายได้ว่าอยู่หลังไอ้วัดเนี่ย โอเค ประมาณนั้น โอเคไม่ผมแค่ตรงนั้นเพราะเขาบอกเขาไม่เคยไปตรงนี้ ผมก็เลยถามว่าแล้วเขาอธิบายคนให้รู้ได้ไงว่ามันอยู่ตรงนี้ ครับ นะครับเท่านั้นเอง ครับ ใช่ไหมฮะเราก็อยากรู้ คือ ประเด็น คือ นี้ คือคือประเด็นเนี้ยเดี๋ยวรอให้ผู้กำกับโรงพักเขาชี้แจง เพราะผมมีคำถามไม่กี่คำถามหรอก โอเค จะถามกับเขา ได้ครับ ไม่กี่คำถามหรอก เดี๋ยวเรียนสายท่านนะค ครั รับบ ท่านผู้กำกับสพเขาหินซ้อนซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุนะฮะท่านพันตำรวจเอกพัศินรุจิวัชรธนานะครับสวัสดีครับท่านผู้กำกับครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะฮะที่ให้เกียรติรายการถกพิเถียรนะครับก็อยู่กับท่านธนกิจนะฮะผู้การแต้มแล้วก็คุณเอกภพด้วยรวมถึงผู้ที่มาร้องคุณเอกภพคุณต้อยนะครับ อย่างนี้นะท่านผู้กำกับครับผมถามคำถามแรกก่อนเลยนะฮะเหตุการณ์ครั้งนี้คือตำรวจวิสามันฆาตกรรม เพราะมีการยิงต่อสู้กันเกิดขึ้นใช่หรือไม่ฮะ ถูกครับ อ่ะมีบอดี้แคมไหมครับ ในชั้นนี้ยังไม่ขอตอบนะครับ
แล้วทาง หมาย ด้าน ถึงวันไหนครับ วันไหนครับ วันวิสามันใช่ไหมครับ วันวิสามันเลยครับวันที่ 10 ครับ ไม่ขอตอบครับ โอเค แล้วมีหลักฐานอะไรฮะที่ทำให้เชื่อว่านี่คือกลุ่มผู้ก่อเหตุ อย่างนี้เอาตั้งแต่วันที่ 9 นะครับ วันที่ 9 ก็น่าจะทราบแล้วว่ามันมีการตำรวจไปนะครับตำรวจไปแล้วก็มีการยิง3 นัดเกิดขึ้น ครับ มีไทมิ่งคือวันที่ 9 เวลา 18.27 นาฬิกานะครับ ไปถึง แล้วก็มีการพอตำรวจไปถึงเนี่ยมีการรับแจ้งเสร็จแล้วตำรวจไปถึง ครับ และมีการยิงเลย3 นัด ฮะ ตำรวจก็ยิงตอบโต้ไปแล้วก็ไปแล้วก็พอเคลียร์สถานที่ ครับ ไปดูที่เกิดเหตุ ปรากฏว่ามันมีหลักฐานเรื่องของเครื่องมือ ครับ เครื่องมือนะครับในการที่ใช้ลักทรัพย์ แล้วก็มีทรัพย์ที่ลักสำเร็จแล้วกองไว้อยู่บริเวณนั้นครับ ครับ ครับ นี่คือวันที่ 9 ถูกต้องไหมครับ อะไรนะครับ นี่คือวันที่ 9 ใช่ไหมครับ วันที่ 9 ครับ แล้วตอนโทษนะครับ ตอนที่ไปในที่ยิงกันนะฮะ มันยิงกันตรงไหนอะครับ เพราะแต่จากภาพบอดี้แคมที่เรามีเนี่ยมันเหมือนอยู่ในป่าเลยอะครับท่านครับมัน ก็ตรงนั้นแหละครับตรงนั้นแหละ เพราะตรงนั้นข้างทางเป็นป่าหมดครับ อ๋อโอเค ก็คือไปที่โรงงานแห่งนี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับมันด้านหลังครับมันอยู่ด้านหลัง โอเค ด้านหน้าจะมีรปภด้านหลังครับ ตำรวจไปกี่นายครับท่านครับ ตำรวจไป3 นายครับ 3 นายใช่ไหมฮะ ทีมงานตรวจสอบภาพบอดี้แคมนิดนึงได้ไหมฮะ หมายถึงว่า 3 นายที่ในวันที่ 9 ใช่ไหมครับ ครับ แล้วร โอ อ เค พอ6 นาย อ๋อมีรปภด้วย ตอนที่ ครับ เกิดยิงกันนะฮะที่มีเสียงเนี่ยรปภมาอยู่กับตำรวจด้วยหรือเปล่าครับ ที่10ไปยิง อยู่ครับ ตำรวจมันวันที่ โอเค วันที่ 10 ครับต่อเนื่องกันเลยครับท่านครับอันนี้วันที่ 9 นะ วันที่ 10 ครับต่อเนื่องเลยครับ ครับ เชิญครับ วันที่10ก็ มันจากวันที่9เสร็จแล้วเขาก็ประเมินกันมีการประเมินว่าน่าจะมาเก็บของ ครับ ของนี่คือไอ้ทรัพย์ที่ตักแล้วก็เครื่องมือ ครับ คาดว่าจะมานะครับ เพราะว่า ครับ ที่คาดได้จะมาเนี่ย เมื่อกี้ได้ยินว่าเขาบอกเขาไม่เคยมาใช่ไหมครับ ไม่เคยมา ครับ มาที่นี่ครั้งแรกใช่ไหมครับ ครับ ใช่ไหมครับ เส้นนี้ใช่ครับนี่จากที่ อ่า เขาให้การนะฮะบอกว่า เขาให้ ที่ การ พูดในรายการ นะครับ บอกว่าไม่เคยมาแถวนี้ แต่จริงๆ คือเขาก็มีอาชีพไปเก็บไม้นั่นแหละฮะแต่ว่าทางเนี้ยไม่เคยมา ทราบ ครับ ครับผม แต่ว่ามีรปภชี้ตัวได้ แล้วก็มีการชักปืนขู่รปภด้วย รปภชี้ตัวได้ ชี้ตัวท่านไหนครับ ไม่ขอบอกแล้วกันครับ อยู่ในนั้นเหรอครับรปภชี้ตัวเลยครับ แล้วก็มีการข่มขู่ชักปืนขู่รปภด้วย ชักปืนขู่รปภด้วยเหรอฮะ ครับผม โอเค อย่างนี้นะเป็นข้อมูลนะครับแล้วไงครับ ครับ พอวันที่ 10 แล้วไงต่อเลยครับท่านครับ วัน เชิญเล ที่ ยครับ 10เนี่ย พอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่าเขาน่าจะมาเก็บของ ครับ ก็เลยมาถึงปรากฏว่า เห็นรถกระบะนะครับ ครั มิ บ ตซูบิชิตาด้าสีเขียว ตรงกับที่เคยก่อเหตุประจำต้องใช้คำว่าก่อเหตุประจำนะค ใช้ รับ ก่อเหตุประจำเลยนะฮะ ใช้ก่อเหตุประจำเลยครับต้องใช้คำนี้เลย ฮะ เพราะรอพอเห็นและยืนยันว่ามาประจำ โอเครปภยืนยันนะฮะครับ เราพอเห็นเดินมาประจำนะครับ แล้วก็เราเห็นแล้วก็ตรงนั้นน่ะก็เลยคาดเอาไว้ว่าน่าจะมีอาวุธปืนเพราะมันเกิดเหตุเมื่อวานนี้ต่อเนื่องมีการยิงปืน3 นัด โอเค ตำรวจก็เลยถอยระยะห่างยังไม่ไปถึงตัว เห็นรถจอดอยู่นะครับ ตรงที่เกิดเหตุ ครับ ก็ถอยระยะห่างยังไม่ไปถึงตัวประมาณ50 เมตร หรือมากกว่านั้นนิดหน่อย ประมาณ 50 เมตร แต่ นะ ไม่ ฮะ ต่ำกว่า50ครับผมตำรวจเห็นปั๊บตำรวจก็บอกว่า เจ้าที่ตำรวจขอตรวจค้นพูดดังมาก เสียงปืนเลยปังตำรวจวิ่งหนีกระจายเลยครับ อีกฝั่งนึงก็ไปอยู่ด้านซ้ายฝั่งนี้อีกฝั่งก็อยู่ด้านขวาตรงเอกคอ ครับ อยู่ขาตัด ต นะครับ ตำรวจกี่นายครับ ตอนที่ไปวันที่ 10 ครับ 4 นายครับ โอเค4 นาย ขออภัยครับ ผมทวนนะฮะ เท่ากับว่า พอตำรวจรอก็คาดว่าเขาจะกลับมาเอาของ พอเสร็จปุ๊บก็เห็นรถกระบะคันสีเขียว
ที่มีการ ครับผม อ้างว่ารปภอ้างว่าเห็นเป็นประจำใช้ก่อเหตุเป็นประจำมาในพื้นที่จอด ครับ อยู่ตำรวจ ใช่ครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามีปืนหรือไม่ เพราะว่าคืนหมายถึงวันก่อนหน้านั้น คือวันที่ 9เนี่ยมีการยิงกัน ก็เลยเข้าใจว่าอาจจะมีปืน ก็เลยอยู่ห่างจากรถประมาณสัก50 เมตร ใช่ไหมฮะแล้วตำรวจตะโกนใช่ไหมครับ ใช่ครับ ใช้คำว่าตะโกนใช่ไหมฮะ ตะโกนเลยครับ ตะโกนบอกว่านี่ตำรวจอย่างนี้เหรอครับ ใช่ครับ โอเค เจ้าที่ตำรวจขอตรวจค้นขอเข้าไปตรวจค้น เสียงปืนมาเลยครับ ทันที ขอตรวจค้นแล้วก็เสียงปืนมาเลยเหรอครับ ครับผม โอเค เสียงปืนมาแล้วยังไงต่อครับท่าน เจ้าที่ตำรวจก็ลงจากรถแล้วก็แบ่งไปซ้ายขวาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะฮะตอนตะโกนนี่คือตำรวจอยู่ในรถหรืออยู่นอกรถหรือยังไงฮะท่านฮะ อยู่ในรถครับ แล้วตะโกนจากรถเหรอครับ ก็อยู่ในรถครับ แล้วตะโกน หมายถึงว่าอยู่ในรถแล้วตะโกนจากในรถเหรอครับ แล้วมันจะได้ยินเหรอฮะ50 เมตรหรือยังไงฮะ ชะโงกสิครับชะโงกตะโกนชะโงกตะโกนครับ ชะโงก ชะโงกออกจากหน้าต่างอะตะโกน แล้วตะโกน ครับผม ผมไม่แน่ใจท่านผู้การแต้มนั่งอยู่ตรงนี้ฟังแล้วรู้สึกอย่าง อัน ไร นี้ยังเป็นขำๆก็ยังเป็นขำๆกันอยู่เลยครับ ยังเป็นขำเลย เดี๋ยวก่อนนะ ว่าทำไม ท่านฮะท่านผู้กำกับเขาด้วยความเคารพท่านจริงๆเลยนะครับขำๆหมายความว่าอะไรฮะท่านฮะ ยังขำกันอยู่เลยว่าเฮ้ยทำอย่างนั้นน่ะไม่เอารถบังดีอยู่หรือทำไมต้องขนาดนั้นโอ้โหวิ่งมาตรงนั้นเนี่ยมันจะเสี่ยงกว่านะมันจะขำกันอยู่เลย ท่านฮะ คิดว่าน่าจะอารามตกใจอะไม่คิดว่าจะมีการยิงเกิดขึ้นเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะฮะท่านเพิ่งบอกเองว่าวันที่ 9 มีการยิงกัน แล้วต้องระวัง ครับ ตัว ปรากฏว่าท่านบอกว่า ใช่ ชะโงกหน้าออกมานี่คือไม่แน่ใจว่าเป็นยุทธวิธีของตำรวจในการเข้า ก็อย่า หา พูดถึงยุท หรือ ธ เปล่าฮะ วิธีเลยครับอันนั้นเป็นก้าวล่วงเกินไปครับ ยุทธวิธีนะครับอย่าไป เอาแสดงว่า อย่ไปพู แสดงว่าท่านกำลังจะบอกผมแล้วก็ผมเชื่อว่าก็มีสำนักงานตำรวจแห่งชาติชมรายการอยู่ แล้วสิ่งที่ท่านพูดออกมาคือกำลังจะบอกว่าชะโงกออกมา แล้วก็ตะโกนอย่างนี้เหรอครับในระหว่างที่กำลังจะเข้าหาเป้าหมายใช่ไหมฮะ ใช่ครับใช่ โอ ค เครับ โอเคแล้วคนร้ายอยู่ตรงไหนครับตอนที่ตะโกนนะครับ แล้วอยู่ข้างหน้าครับอยู่ข้างหน้า หมายถึง ป เขา ระมาณ50 เมตร หมายถึงเขาอยู่ในรถหรืออยู่นอกรถหรืออยู่ข้างรถหรือยังไงครับท่านครับ เขาอยู่นอกรถนะ ที่ อยู่ตรงไหนของรถครับท่านครับ อยู่นอกรถครับอยู่นอกรถ โอเคครับอยู่ด้านซ้ายของรถอยู่ด้านขวาของรถอยู่ข้างหน้ารถอยู่ท้ายรถ ด้านข คว รับ ารถครับด้านขวารถครับ ด้านขวารถกี่คนครับท่านครับ 2 คนครับ โอเคโอเค แล้วก็จะมีคนเห็นคนวิ่งตรงรางด้วย อ๋อ รางจะมีข้างล่างจะมีรางติดเรารู้ว่ามีวิ่งรางไปด้วย อ๋อมีคนวิ่งตรงรางด้วยเหรอครับ ตรงรางเข้าใจไหมครับถนนมันสูงกว่ารั้ว ฮะ แล้วจะมีรางระบายน้ำ รางน้ำใช่ไหม แล้ววิ่งไปตามราง อ๋อมีคนวิ่งตรงนั้นด้วยใช่ไหมครับ ใช่ครับ แต่มองไม่เห็นชัดครับมีวิ่งออกไป โอเคแล้วพอทราบไหมครับว่าไอ้เสียงดังปืนดังขึ้นมันดังมาจากคนไหนอะครับ มันไม่ทราบหรอกครับ เพราะว่าตรงนั้นน่ะเขาตะโกนแล้วก็ดังขึ้นมา แล้วก็ตำรวจก็ลงจากรถก็แบ่งซ้ายแบ่งขวาไปนะครับ ทีนี้อย่างนี้ดีกว่า ครับ ผมไม่อยากจะเล่าร่วงอะไรเยอะ ครับ ให้ข้อมูลเป็นเชิงประจักษ์แล้วกันนะครับว่า ครับ ไอ้หลักฐานทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าหมอนรองกระสุนปืน ฮะ นะครับ มันก็เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ไม่ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ครับ มันต้องมาเข้าคู่กันอยู่แล้วล่ะ ครับ กระสุนฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ผมก็ไม่ทราบว่าฝั่งไหนยิงนะครับ ครับ นะครับ แต่ว่าไอ้ที่จุดตายเนี่ย ผมเป็นคนที่ไปดูกับในแพทย์เวร ครับ ไปดูกับอัยการ ดูทุกคนครับที่ครบองค์ในเรื่องของปวิอาญาครบองค์เลยครับ ครับผม ไม่ว่าท้องถิ่นทุกอย่างเนี่ย ครับ แล้วแพทย์เขามาเช็ดกระสุน ครั เช็ บ ดรอยกระสุนปืนกระสุนเข้าด้านหน้า ด้านหน้าตรงคอหอยหลังลงมาจากคอหอยประมาณ6 นิ้วอ่ะ เข้าด้านหน้านะครับ ทาง ท่าน ซ้ายนิดเดียวด้านหน้าครับ โอเคตรงคอหอย แล้ว นะครับ ทะลุหลังเพราะไปทะลุหลังตรงที่โครงด้านหลังอ่ะ ทางซ้ายมือนิดเดียว โอเค ก็คือเข้าทางด้านหน้านะฮะแล้วก็ไปตรง ใช่ครับ แถวๆคอหอยนะครับ ไม่ใช่ครับ ลงจาก ลง คอ ลง หอย มา ประ ล มาง ณ จากคอหอย 6 นิ้ว ขออภัยฮะลงจากคอหอย โอเค ประมาณ6 นิ้วอ่ะ 6 นิ้วนะฮะ
ประมาณนั้นครับ ประมาณนะครับ ประมาณโอเคได้ครับท่าน ครับ ทะลุใช่ไหมฮะทะลุด้วยใช่ไหมครับ ทะลุไปด้านหลังทางซ้าย ด้านหลังทางซ้ายครับ โอเค ด้านหลังทางซ้ายนะฮะทะลุ ได้ค ต รั ร บ งด้านหลังทางซ้ายเลยจะดือมาประมาณสัก6 นิ้วเหมือนกัน โอเคครับ ท่านครับ ครับ ที่เกิดเหตุมีปืนไหมครับ ที่เกิดเหตุไม่พบปืน แต่มีกองพิสูจน์หลักฐานนะครับกองพิสูจน์หลักฐานได้มาเก็บเรื่องของหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมดครับ แต่ที่ ทั้ง เกิดเหตุ ฝ่าย ไม่ ข พ อบ ง ปืน เราทั้งฝ่ายของเราแล้วก็ทั้งฝ่ายของเรานะครับ ก็เก็บหมดทุกอย่างเก็บหมด อืม ลายนิ้วลายพิมพ์นิ้วมือก็เก็บ ครับ ทั้งขม่าวปืน ได้ครับ เก็บทุกอย่างครับ ได้ครับ แล้วก็ระหว่างการเก็บก็มีชาวบ้านมาดู แล้วก็ตอนที่ชันสูตรพลิกศพเนี่ยอัยการท่านอัยการพูดเลยว่าขอญาติมา1 คน พอดีเขามีญาติประมาณ 3-4 คนบอกฉะนั้นขอตัวแทนมา1 คน โอเค เพื่อมาชันสูตรพลิกศพ ได้ครับ พิสูจน์กัน แล้วก็ญาติเขายืนอยู่ห่างจาก ได้ครับ ตรงชันสูตรพลิกศพเนี่ย ประมาณไม่น่าเกิน 7-8 เมตร ได้ครับ ถึงกลุ่มเลยครับ ได้ครับ แต่ท่านผู้กำกับครับผมขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวพอดีจะเปิดโอกาสให้ท่านธนกิจจะมีคำถามท่านผู้กำกับแล้วเดี๋ยวท่านคุณเอกภพด้วยนะฮะ ผู้กำกับครับผมธนกิจนะฮะท่าน ครับ ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับเชิญครับ ท่าน ครับ ตอนนี้มีการแจ้งข้อหาอะไรไปบ้างแล้วหรือยังครับ แจ้งข้อหาหมายถึงแจ้ง แจ้งข้อหาที่ก็มันมีการวิสามันด้วยมีเรื่องลักทรัพย์ด้วยเนี่ยครับ มีคนมากล่าวโทษ หรือว่ามีคนมาร้องทุกข์บ้างหรือเปล่าครับ ตอนนี้ทำอะไรไปบ้างหรือยังฮะ อ๋อทำแล้วครับทำเรื่องของคดีก็ทำสืบสวนก็ทำ2 อย่าง ครับ แล้วอีกนิดเดียวที่จะถามก็คือว่าไอ้ที่เขาบอกว่ามีการลักทรัพย์อ่ะตอนนั้นเนี่ยเขาลักนั่นหมายความว่าเขาได้เข้าไปลักเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ และที่ผมบอกไปเลยว่าวันที่ 9 มัน ครับ มีการยังมีทรัพย์ที่ลักสำเร็จแล้วเนี่ยตกยังเก็บไปไม่หมดยังขนย้ายไม่หมด แล้วก็ยังมีเครื่องมือในการที่จะแปลเอาทรัพย์เช่นฟิล์มเป็นต้นครับ โอเคไม่เป็นไรครับก็คือที่จะถามเนี่ยดูว่าเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันก็ต้องมีร่องรอยเรื่องของลายนิ้วมือหรือ DNA ทั้งหลายที่มันยังมีอยู่ก็คือ ครับ ถ้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่ผมแปลกใจอย่างนี้นะครับ คือผมเองก็เป็นคนที่ร่างกฎหมายเรื่องพรบอุ้มหายอ่ะแต่เมื่อสักครู่ผมเห็นในคลิปว่ามันมีเรื่องของวันที่ 9 เนี่ยกับมีบันทึกภาพไว้ body cam แต่ว่าพอวันที่ 10 เนี่ยท่านผู้กำกับบอกว่าไม่ขอตอบเนี่ยซึ่งความเป็นจริงเนี่ยเราไม่ได้ขอดูนะครับ เราแค่บอกว่า มันอย่างนี้ครับจะคืออย่างวันที่ 9 เนี่ย วันที่ 9 เนี่ยเป็นสายตรวจเราโดย ครับ ตรงเพราะว่าเขาจะติดอัตโนมัติ ครับ ครับผม แต่คนที่วิสามันเนี่ยไม่ใช่ตำรวจสพเขาหินซ้อน อ๋อแล้วเข้ามาจากไหนฮะนะ นปภครับ แล้วมาได้ยังไง ก็เขามีอำนาจอยู่แล้วครับเขาอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วมีอำนาจที่ตามที่ ไปได้ทั่วจังหวัด ท่าน รับสายงานอยู่แล้วครับ ครับ โอเค ท่านผู้กำกับเดี๋ยวขออนุญาตถามท่านผู้กำกับนิด คุณเอ เดี ก ยว ภพนี่คุณเอกภพนะอาจารย์นะคุณเอกภพ คือผมไม่ได้วันนี้เราไม่ได้ฟังตำรวจและไม่ได้ฟังคนที่มาร้องนะครับ แต่ว่าอยากจะถามท่านผู้กำกับนิดเดียวว่าตำรวจที่วิสามันเนี่ยไม่ใช่ตำรวจที่เขาหินซ้อนถูกต้องใช่ไหมครับท่านผู้กำกับ ไม่ใช่ตำรวจที่สังกัดสพเขาหินซ้อน ครับแล้วในที่เกิดเหตุท่านผู้กำกับก็ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุตอนเกิดเหตุถูกต้องไหมครับ ไม่ได้อยู่ครับ แล้ว อยู่ ทำไม ครับ เมื่อวานนี้ท่านผู้กำกับถึงให้สัมภาษณ์กับนักข่าว ว่าท่านมั่นใจ1,000,000%ว่ายิงไม่ถูกตัวเพราะอะไรครับ ยิงไม่ผิดตัว ยิงไม่ผิดตัวเพราะอะไรครับ ครับ ในเมื่อท่านไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ ไม่พยานหลักฐานแวดล้อมกรณีทุกอย่าง ท่าน ที่ไม่ว่าการกระทำซ้ำการกระทำซ้ำการชี้ตัวและหลายเรื่องซึ่งเราตอนแรกผมไม่รู้นะว่าใครเป็นผู้ร้ายใช่ไหมผมไม่รู้เลยเขาผมหาตัวมานานแล้วเพราะว่ามันกระทำซ้ำมานานมากเลยแล้วก็ ท่านผู้กำกับนิดเดียวครับ ผมครับ ท่านได้เผื่อใจบ้างไหมว่า ถ้ามันมีคนร้ายที่ใช้รถลักษณะเดียวกันกับผู้ตาย ท่านจะทำยังไง ท่านได้เผื่อใจเรื่องนี้ไว้หรือยังครับ อ๋อมันผมไม่เผื่อหรอกครับ เพราะว่า ครับ มันค่อนข้างหลักฐานชัดเจนไม่ว่าพยานบุคคล ครับ พยานหลายอย่างนะครับ คนกระทำซ้ำเนี่ย
ขนาดว่าข้างหน้าปากซอยเขายังรู้เลยว่าข้างหน้าปากซอยนะครับเขายังรู้เลยว่ามาประจำ ครับท่านมุ้งกับอีกนิดเดียวครับ แล้วในกรณีที่วันเนี้ยตำรวจเขาหินซ้อนเนี่ยไม่ใช่เป็นคนวิสามันวันนี้ตำรวจที่อื่นเขามาวิสามันใช่ไหมครับ แล้ว ครับ ประชาชนญาติผู้ตายเนี่ยเขาก็เล่าในเหตุการณ์ที่มันตรงกันข้ามกับตำรวจ ท่านในฐานะที่เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนของโรงพักนั้นเนี่ยท่านน่าจะไม่ให้ความเห็นเรื่องนี้ท่านน่าจริงๆท่านควรจะให้ความเห็นว่าวันนี้เนี่ยถ้าประชาชนหรือญาติผู้ตายมองว่าไม่ผิด เอาข้อมูลมาให้เลยตำรวจพร้อมให้ความเป็นธรรมแต่ท่านรู้ไหมว่าการให้สัมภาษณ์ของท่านแบบนั้นเนี่ยมันทำให้ญาติเขาหรือว่าญาติฝั่งผู้ตายเนี่ยเขาไม่กล้าไปที่เขาหินซ้อนเลยท่านทราบไหมครับ เอางี้ท่านเอางี้ท่าน อย่างนี้ครับ ตอนที่ผมให้สัมภาษณ์เนี่ยนะ อืม สัมภาษณ์เนี่ย ครับ มันมีพวกบอกว่าช่วยให้ข้อมูลหน่อย ครับ ผม ครั ไม่ บ รู้หรอกเพราะเขาแอบอัดเสียงผม อืมโอเค ผมไม่รู้หรอกเขาแอบอัดเสียงผมเพราะคนที่มานั่นเขาก็เชื่อผม ครับ บ เขาบอกว่าคิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์บอกโอ้ย1,000,000%อะไรเงี้ย โอเค เข้าใจ ผม ในบ ไม่ ริ รู้ บ หร ท อก นะตอ ว่าน นั้ เขา น แอบอัดเสียงผม คือจริงๆท่านต้อง โอเคครับ ท่านต้องแบบว่าเป็นกลางและท่านต้องบอกว่าตำรวจพร้อมให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายเอาหลักฐานมา แต่พอท่านไปยันอย่างนั้นเนี่ยมันจริง ๆ วันนี้ผมอาจจะต้องพาตัวเขาเนี่ยไปพบท่านที่โรงพัก แต่พอเมื่อวานเนี้ยเขาเห็นข่าวนี้ท่านยืนยันอย่างนี้เนี่ยเท่ากับว่าความเป็นกลางมันหายไป เขาไม่กล้าไปเลย ไม่กล้าไปก็ท่านไปยันว่าเอ้ยคนยิงเนี่ยมันโจรแน่นอน1,000,000%ใครจะกล้าไปอะครับ อืม ไม่ผมเพิ่งเห็นผู้โจทย์นะ ไม่ใช่ครับก็ท่านบอกว่าท่านยิงไม่ผิดตัว ครับ ถูกไหมครับ อ่ะ ครับ ยังไงโอเค ก็เข้าใจในมุม ไม่หร ข อ อก ง ถ้า ครับครับท่าน ท่านอยากมาพามอบตัวได้เลย เอางี้นะครับ ผม อ่ะยังไงฮะ เพิ่มนิดเดียว ครับ เพิ่ม ท่า นิ น ด ครับ เดียว ท่านผู้กำกับ วันเกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ย ไปหาเขาที่บ้านไม่เจอไปหาที่อื่นก็ไม่เจอจนทั้งไปที่ปราจีนบุรีไปหาบ้านเมียพอบ้านเมียกล่อมเมียบอกมามอบตัวเถอะนะไม่มีอะไรเพราะว่าอย่างเก่งก็ร่วมกันลักทรัพย์หรืออะไรก็ว่าไปตามกระบวนการมาเดี๋ยวให้ประกันตัวไม่ได้หาเราสู้กันตามกระบวนการเขาพูดว่าเดี๋ยวทำใจแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก่อนผมเลยบอกทำใจว่าขอเวลาไปเป็นไปตั้งหลักใช่ไหม เลยบอกใช่แล้วทางผมก็รวบรวมพยานหลักฐานว่าเพื่อจะออกหมายจับแค่นั้นเองครับ อย่างนี้ฮะ ไม่มีอะไรยุ่งยาก โอ ซับ เค ซ้อน ท่านผู้กำกับครับตอนนี้เป็นการแจ้งข้อกล่าวหาเขาแล้วใช่ไหมฮะ ก็ยังค คุ รับ ณสมพงษ์ เพราะว่า เนี่ย จะออกหมายจับครับจะพยายามออกหมายจับครับ จะพยายามออกหมายจับใน ครับ ในข้อหาอะไรยังไงฮะเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้การได้ ก็เดี๋ยว ท่านผู้การแต้มเนี่ย ในชั้นนี้ยังไม่ให้รายละเอียดนะครับ เพราะว่ามันมีการที่จะสอบสวนทวนความเป็นเยอะนะครับ โอเค แสดงว่าคนที่นั่งในรายการคุณสมพงษ์เนี่ยคุณต้อยตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาถูกต้องไหมฮะณตอนนี้เลยยังไม่มีใช่ไหมครับ ยังครับยัง อ่ะโอเคเข้าใจตรงกันท่านผู้การฮะนิดนึง คืออย่างนี้ครับตอนนี้คดีมันจะต้องแบ่งเป็นสองฝ่าย ครับ ฝ่ายหนึ่งคือตำรวจเนี่ยโดนข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา ครับ และพยายามฆ่า อือฮึ เพราะว่าผู้กระทำความผิดเราบอกไว้แล้วว่ามีหลายคน อือฮึ แสดงว่าตัวนี้ก็จะผิดพยายามฆ่าด้วย ครับ ส่วนกลุ่มนี้ก็จะโดนข้อหาร่วมกันฆ่า อือฮึ เจ้าพนักงานขณะปฏิบัติการตามหน้าที่ อือฮึ แล้วก็จะโดนข้อหาเอาละถ้ามีหลักฐานว่าไปร่วมกันกระทำผิดลักทรัพย์ ก็จะโดนตัวนี้ด้วย ครับ ดังนั้นฝ่ายนี้ก็จะโดนเช่นเดียวกันฆ่าร่วมกันฆ่าพยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ ครับ นั่นก็จะโดนตัวนี้ดังนั้นคนนี้ก็จะต้องถูกถือว่าเป็นกลุ่มคนที่มาด้วย อืม ตำรวจจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อ เพื่ ข อ อ ที่ หมาย จะ จับ อืม คนนี้ด้วย นี่หลักการนะครับ อืม ส่วนจะมีหลักฐานหรือไม่มีหลักฐานก็ว่าไป ครับ แต่สิ่งที่อยากจะเตือนผู้กำกับนะครับผมอยากจะให้น้องเนี่ยเพราะสิ่งที่เขาพูดคือพยานหลักฐาน สิ่งที่ผู้กำกับพูดคือพยานหลักฐานดังนั้นผมอยากจะให้พยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในเนื้อสำนวน ครับ เพราะสิ่งที่พูดเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่เป็นผลดีต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ อืม นะครับ ผมฟังแล้วมันจะไม่เป็นผลดีนะครับผมไม่ได้เอาข้างใครแต่อยากจะเตือนไว้ว่าคดีความมันต้องต่อสู้ต่อไปนะครับก็เตือนน้องเลยกัน ได้ครับ แต่ท่านผู้กำกับท่านมั่นใจในพยานหลักฐานต่างๆ แล้วท่านก็บอกอย่าให้เองบอกว่าเจออะไรยังไงบ้างนะครับ เอาเป็นว่าอันนี้ก็ต้องรอการพิสูจน์ต่อไปท่านธนกิจ ครับ บอกแล้ว ก็เดี๋ยวดูเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์นะครับใช่ไหมฮะ ใช่ ซึ่ง ขอบคุณพี่แต้มด้วยครับต้องขอบคุณพี่แต้มด้วยครับที่ ครับ สั่งสอนน้องนะครับต้องขอบคุณ ครับ อย่างสูงครับ ก็ยืนยันตรงนี้นะท่านผู้กำกับคือเราไม่ได้เข้าข้างใครรายการถูกไม่เถียงไม่ได้บอกว่าคนนี้คือคนผิดหรือคนนี้คือคนถูก แล้วก็ไม่ได้บอกว่าตำรวจวิสามันก็คือทำถูกต้องหรือว่าทำผิด
ครับ เกินกว่าเหตุหรือไปเราไม่รู้ ครับ นะครับเพียงแต่ว่าเรามาถกกันตรงนี้เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตั้งตอนนี้นะครับก็ได้เห็นไปพร้อม ๆ กันว่ามันมีขั้นมีตอนนะ ทุกอย่างมันมี2มุมถูกต้องไหมฮะแต่สุดท้ายมุมที่ถูกก็คือมุมที่มันเกิดขึ้นจริง ครับ แต่ต้องพิสูจน์ยังไงให้มุมที่เกิดขึ้นจริงเนี่ย ก็คือ มันปรากฏออกมา พยานหลักฐาน และจะเป็นใครในที่สุดเดี๋ยวมาว่ากันเพราะเราไม่รู้จริงๆ ถูกต้อง ถูกต้องไหมฮะแม้แต่คุณเอกภพเนี่ยถึงแม้คนนี้จะมาร้องคุณเอกภพเหมือนกันแต่คุณเอกภพเฮ้ยคุณทินผมไม่ได้มาแบบ เราเข้าข้างเขาไม่ได้ ไม่ได้ คือวันนี้เราต้องพิสูจน์ให้ได้ครับ อ่ะ คือ ถูก คือเราทำโดยที่เมื่อสักครู่ผมบอกท่านผู้กำกับนะครับว่า ครับ ตำรวจที่วิสามันไม่ใช่ตำรวจโรงพักเรา อ่า เราไม่ต้องไปยืนเราแค่รับฟังข้อมูล ค แล้ รั ว บ ให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำไป โอเค ส่วนประชาชนที่บอกว่าเฮ้ยมันไม่เป็นอย่างที่ตำรวจพูด ก็สอบปากคำเขาไป อืม แล้วเดี๋ยวมาเวทน้ำหนักกันเก็บพยานหลักฐานมาถูกไหมท่านไม่ต้องไปให้ความเห็นว่า ครับ อุ๊ยอันนั้น โอเค มั่นใจไม่ต้องแล้ คว รับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกก็คือ ในเมื่อวันที่ 9 เนี่ย ท่านมีบอดี้แคมเปิดออกมา วันที่ 10ทำไมถึงไม่ได้เปิด ท่านขอไม่ตอบประเด็นนี้ จริง ๆ ถ้าเกิดว่าวันนี้ท่านไม่ตอบเนี่ยคำถามดัง ๆ มันจะกลับไปที่ตำรวจว่าเพราะอะไร ในเมื่อวันที่ 9 ท่านปล่อยคลิปบอดี้แคมมา เราไม่ได้ขอดูคลิปถูกต้องไหมฮะเราไม่ได้ขอดูคลิปเราแค่ถามว่ามีหรือไม่มี ครับ ถูกไหมฮะท่านผู้กำกับ จริงๆผู้กำกับ เดี๋ยว ขาก็ ขออนุญาตแก้ตัวนะครับ แก้ตัวได้ ขออนุญาตแก้ตัว เชิญครับท่านผู้กำกับเชิญครับเชิญแล้วครับยังไงครับ ขออนุญาตแก้ตัวนะครับ วันที่ 9 ผมไม่เคยปล่อยคลิป ผมไม่เคยปล่อยใดทั้งสิ้น ผมไม่ได้บอกท่านปล่อยครับ ครับ แต่ว่าบอดี้แคมเนี่ยมันออกมาจากฝั่งตำรวจถูกไหมครับ มันเป็นบอดี้แคมของตำรวจถูกไหม ครับ ของสายตรวจ ครับ ถูกไหมครับ ครับครับ อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าตำรวจไม่ได้ปล่อยมาบอดี้แคมมันจะออกมาได้ยังไง ท่านผู้กำกับผมไม่ได้พูดถึงท่าน ครับครับครับ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องมาโต้ผมประเด็นนี้ ผมบอกว่าวันนี้ โอเค วันที่ 9 ปล่อยได้ทำไมวันที่ 10 ปล่อยไม่ได้ หรือมันมีอะไรในคลิปนั้น อ่ะแต่ท่านอันนี้นะฮะผมเอาคำพูดของท่านนะฮะที่ผมถามคำถามนี้ตั้งแต่ตอนแรกท่านขอไม่ตอบณตอนนี้ ผมเคารพนะครับในการตัดสินใจของท่านนะครับโอเคนะครับท่านครับอย่างนี้ฮะคำถามสุดท้ายจากผมแล้วครับท่านครับโรงงานตรงนี้ครับมีกล้องวงจรปิดไหมครับ ไม่มีครับ ไม่มีเลยเหรอฮะ ไม่มีครับ แต่มีรปภอยู่กี่คน มัน นะครับ มีมันอย่างนี้ โรงงานเนี้ยเป็นของมาเลเซีย ฮะ ซึ่งได้ปิดโรงงานไปประมาณ 2-3 ปี ครับ นะครับ ทีนี้จะมีพนักงานรอพออยู่ด้านหน้า แต่นี่มันเกิดด้านหลัง อืม ครับ โอเครับทราบครับได้นะครับ ประมาณนี้โอเคนะฮะประมาณนี้ขอบคุณมากครับท่านผู้กำกับครับ เราเองครับ ครับท่านผู้กำกับครับท่านพันตำรวจเอกพระสินนะฮะผู้กำกับสพเขาหินซ้อนนะครับ ก็ย้ำกันอีกตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือ คือ เรา มันก็มีเหมือนตอนนี้เนี่ยนะมันมี 2 มุม ครับ คือมุมตำรวจก็มุมหนึ่งมุมทางด้านคนที่เสียชีวิตด้วยมุมหนึ่ง ครับ นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยในส่วนของตามกฎหมายนะครับเราก็อาจจะต้องไปร้องขอที่ยุติธรรมจังหวัดให้ช่วยดูเรื่องของกองทุนยุติธรรม ครับ ในการที่จะต้องเตรียมตัวเรื่องการประกันตัวก็ตาม หรือว่าหาทนายความในการสู้คดี เพราะทางนี้เขาก็มีมุมของเขาอยู่นะครับซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยทั้งสองฝ่ายก็คือมีต่างคนต่างมีข้อมูล ครับ นะครับดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าต้องเข้าสู่กระบวนการแล้วครับอันนี้จะต้องถูกแจ้งข้อหาอย่างไร อันนี้จะต้องถูกแจ้งข้อหาอย่างไรทางก็ต้องไปสู้กันในกระบวนการยุติธรรม เพื่อความเป็นธรรมอีกนิดเดียวฮะกับคุณต้อยด้วยนะครับ คุณต้อยผมถามหน่อย วันที่ 9 เมษายน ที่มันมีภาพยิงกันปุ้งป้องปังนะฮะที่บอดี้แคมออกมา คุณอยู่ที่ไหนครับ อยู่บ้านครับ อยู่ที่บ้านครับ ทำอะไรอยู่ครับ นั่งกินเบียร์อยู่ครับ อยู่กินกับใครครับ กินกับพี่ชายนะครับ กินกับพี่ที่ ที่เสียชีวิตนะครับ ที่ถูกยิงที่ถูกยิงวิสามันเนี่ยนะครับ ครับ กิน มี กัน มี แค่ พยาน มีครับ ใครฮะพยาน เมียแล้วก็เจ๊ครับหน้าบ้านครับ เจ๊ เจ๊ข้างบ้านนะครับ บ้านติดกันนะฮะ ครับ ชื่อ ติดกัน ชื่อ ครับ เจ๊อะไรฮะ เจ๊ปุกครับ เจ๊ปุกใช่ไหมฮะ ครับ เราพยายามติดต่อแต่ยังไม่รับโทรศัพท์แต่เดี๋ยวพยายาม พยายามติดต่ออยู่แต่ไม่รับโทรศัพท์ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ อ่ะติดต่อต่อไป ขอแนะนำหน่อย นะครับ ได้ไหม อ่ะ อยู่ในสายอยู่ในสาย เอาอยู่ในสายแล้วใช่ไหมฮะขออนุญาตนะท่านผู้การอยู่ในสายใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ สวัสดีครับป้าปุกครับ ค่ะ สวัสดี ครับ ขอบคุณครับที่ให้เกียรติรายการนะครับป้าปุกครับผมถามนิดนึงครับวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมาคุณป้าอยู่ที่ไหนอะครับ อยู่วันที่เก้าอ่ะอ ใช่ ยู่ ตั้งแต่เช้าเลยครับตั้งแต่เช้าอยู่ที่ไหนยังไงทำอะไรครับจำได้ไหม ก็อยู่บ้านอะค่ะอยู่ก็อยู่ที่บ้านก็รับซับหน้าค่ะอยู่บ้าน โอเค แล้วก็อยู่บ้านทั้งวันเลยใช่ไหมตั้งแต่เช้าไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหมครับ ค่ะที่ออกไปร้านค้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปนั่งร้านค้าที่อยู่ติดกับหน้าโรงไก่อะค่ะ อ่ะโอเค พอมาช่วงประมาณสัก4-5 โมงเย็นฮะป้าอยู่ตรงจุดไหนของบ้านนะครับ
4 โมง 5 โมงเย็น อ่า น่าจะน่าจะอยู่ในบ้าน อ่ะโอเค อยู่ แล้ว ในบ้าน ป้าบ้านของป้านี่อยู่ติดกับบ้านของคุณต้อยใช่ไหมฮะ อ๋อบ้านอยู่บ้านติดกับต้อยเหรอคะอันนี้คือแฟนของต้อยพูดเหรอคะ เดี๋ยวนะนี่คือใครฮะ ชื่อสุค่ะ เมียผม ปุกนี่คือใคร อันนี้เมียผมครับ อ้าวเมียคุณเหรอ ครับแล้วอีกคนหนึ่งพี่สาวเขายัง เอ้า ไม่ได้คุย พี่จะพูดกับคนนี้นะคะพอดีเขาเพิ่งจะขี่เข้าไปวัดนี่คือเนี่ยเดี๋ยวพี่โทรกลับไปใหม่ได้ไหมคือพอดีจะขี่เข้าวัดอะค่ะ เอางี้ คุณปุกวันที่ 9 ช่วงเย็นน่ะคุณต้อยเขาอยู่ที่ไหนฮะ วันที่9 ช่วงเย็นเหรอ เย็นๆน่ะ5-6 โมง6 โมงทุ่มนึงเนี่ยฮะ2 ทุ่มเนี่ยฮะอยู่ไหน ก็เห็นเขาไปนั่งอยู่กับพี่คนที่ตายอ่ะ ที่ไหนครับ ที่บ้านของเขาอะค่ะ ที่บ้านของพี่คนที่ตาย บางทีที่บ้านแล้ว โอเค แล้วเขาก็บางทีก็พี่คนที่ตายเขาก็ไปนั่งเล่นที่บ้านเนี่ย โอเค นะคะดู ได้ครับไม่เป็นไรผม ประมาณเนี้ย แสดงว่าเดี๋ยวนะแสดงว่าคุณไม่ได้อยู่บ้านใช่ไหม อยู่บ้านของพี่ชายคนที่ตายเนี่ยครับ แล้วบ้านของพี่ชายที่ตายคือบ้านอยู่ข้างๆบ้านป้าปุกเหรอฮะหรือบ้านใคร อันนี้เมียผมคุยครับเนี่ย ตกลงคือคนข้างๆบ้านของ ถ้าปุก คน ครั ที่ บ ตายชื่ออะไร ชื่อปุกครับ แล้วเมียเราชื่ออะไร ชื่อสุครับ อ สุ ยู่ ก หลัง กับ บ้า ปุ น ก ไปอีกครับ โอ้ตายเดี๋ยวก็เมียเราชื่อสุก ครับ คนนี้คือสุก ครับ ไม่ใช่ปุก ครับ ตอบผิด โอเคไม่เป็นไรทีมงานเคลียร์นิดนึงไม่เป็นไรฮะเอาเป็นว่านี่ก็เป็นแค่เสริมเฉยๆนะแต่ให้ความเป็นธรรมเอาอย่างนี้แล้วกันอย่างที่ท่านธนกิจพูดแล้วผู้การแต้มแนะนำสุดท้ายนะครับเชิญครับ แนะนำสุดท้ายตอนเนี้ยจะพาให้พี่ ให้น้องเขาเนี่ยพาไปมอบตัวซะ ครับ ไม่ต้องรอให้ออกหมายจับ เพราะยังไงก็ถือว่าคุณเกี่ยวข้องกับคดีที่เขาถูกกล่าวหาอยู่แล้ว ครับ ว่ารวมกันเข้าไปลักทรัพย์หรืออะไรแล้วต่างๆนั้นรีบไปมอบตัว ครับ แล้วก็จะขอประกันตัวหรือปล่อยตัวชั่วคราวแล้วก็ว่าไปนะครับ อย่าให้ออกหมายจับ เพราะผมเชื่อว่าทุกอย่างจะต้องคุณต้องถูกเรียกเป็นผู้ต้องหา ใช่ครับ นะครับ เมื่อกี้ผู้กำกับ ผู้ เขา กำกับบ อ พู ก ด แล้ว ครับ เพราะคือถือว่าคุณร่วมกระทำผิด ครับ แล้วรีบไปมอบตัวซะไม่ต้องไปกลัวเขาว่า ใครจะมาฆ่าทำร้ายไม่มีใครฆ่านะครับเพราะว่าคดีดังขนาดนี้แล้วไม่มีทางและไม่สามารถจะไปทำร้ายอะไรคุณได้ ครับ แล้วการสอบสวนก็จะเป็นอย่างท่านธนกิจพูด มันพรบอุ้มหายการสอบสวนมันต้อง ทุกอย่าง ใช้ ต้องตรงไปตรงมา เทคโนโลยีต่างๆนะครับรีบ นี่ ไป เคลียร์นิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับทีมงานของเราเนี่ยจริงๆโทรหาป้าปุกแต่โทรไปที่เบอร์ สุก คุณสุก ไม่เราโทรไปหาป้าปุกด้วยเบอร์ของป้าปุกแต่ยายสุกกับรับ เบอร์ของป้าปุกเราโทรไปหาป้าปุกแต่สุกรับ แล้วสุกมาพูดสายแทนป้าปุก จริงๆต้องเป็นป้าปุกพูด แต่ป้าปุกไม่ยอมพูด ให้ ไม่อยู่ ร้านยายสุกอยู่ที่วัด ป้าปุกช่วยงานยายสุกอยู่ที่วัดโอเค แค่นั้นแหละฮะงั้นไม่เป็นไรเอาเป็นว่าโอเค เดี๋ยวทุกอย่างก็ว่าตามพยานหลักฐานเนาะ ครับ โอเคนะครับ คือ สุ ก็ ดท้าย ที่บอก นะ ว่าที่พวกเรามานั่งคุยอยู่เนี้ยครับ อ่า เราไม่ได้บอกว่าใครถูกใครผิด ถูกฮะ แต่เราต้องวันเนี้ยคือเป็นกระบอกเสียงให้กับทุกคนในสังคม เพราะว่าอย่างไงรู้ไหมฮะคือวันเนี้ยสระแก้วโมเดลมันทำให้ประชาชนตื่นตัว ครับ ใช่ไหมครับ ที่ ครับ ไปป้าคนนั้นถูกแก๊งวัยรุ่นไปฆ่าตายแล้วไปจับ ครับ ผัวเขาไปดำเนินคดีออกหมายจับเขาอย่างเงี้ย ครับ แล้วสุดท้ายพวกเราเองนักข่าวเนี่ยครับ อืม ที่ไปไล่กล้องวงจรปิดจนได้รู้ว่าเฮ้ยความจริงลุงเขาไม่ได้เป็นคนฆ่านะ แล้วไปออกหมายจับเขาอะไรเงี้ยสุดท้ายจนต้องปล่อยตัว ครับ เช่นกันพอมันมาถึงเคสแบบเนี้ยครับ อืม ที่พี่ทินถามว่าทำไมคุณไม่ไปหาตำรวจ คือณขณะนั้นเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้ว ครับ ยิ่งพอมารู้ตอนหลังว่าเขาวิสามันแล้ว พอวิสามันเสร็จปุ๊บท่านไปให้ข่าวว่าเนี่ยวิสามันโจร อืม ถ้าผมเป็นเขาผมก็อ้าวแล้วกูไปกูจะโดนวิสามันเขาจะไอ้นี่มันทุกคนมันคิดได้หมดนะครับ อืม แต่พอญาติเขาติดต่อมาผมบอกอันนี้คุณมาเลย อืม คุณมาเลยเดี๋ยวผมประสาน โอเค ท่านธนกิจผมพูดเลยครับว่าเดี๋ยวผมจะประสานท่านธนกิจ ครับ ช่วยเหลือเรื่องนี้ ได้ จะพาคุณไปกระทรวงยุติธรรม ครับ ทำความจริงให้มันปรากฏมา แล้วผมก็บอกเขาด้วยซ้ำว่ายังไงเสียเขาต้องออกหมายจับคุณแน่นอน ครับ แต่ว่าระหว่างก่อนที่ออกหมายจับเนี่ย คุณอยากพูดอะไรคุณพูด คุณไปกระทรวงยุติธรรมคุณไปทำเรื่องให้เรียบร้อยเขาทำคุ้มครองพยาน ครับ ไปตรวจตัวเขาหมดแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการอย่างที่ท่านรองแต้มพูดอยู่แล้ว ครับ เพราะยังไงมันไม่พ้นนะครับ มันต้องเกิดขึ้นแน่นอน แต่ว่าคุณต้องไปสู้คดีเอาแต่ข้อพิรุธ
พี่น้องประชาชนเกิดคำถามมากมายคือ ถ้าวันที่ 9 เนี่ยคุณโจรมันเข้าไปตัดสายไฟมาแล้วมันไม่ได้เอาสายไฟมันกองไว้แล้วมันมีการปะทะยิงกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยแล้ววันที่ 10 กลางวันเนี่ยโจรที่ไหนมันจะกลับมาเอาสายไฟที่มันเหลืออยู่ อ่ะ คำถามดัง ๆ ที่ประชาชนเขาอยากถาม ครับ ไม่ต้องสายไฟหรอกให้มันเป็นทองคำด้วย อืม มันจะกล้ากลับมาเอาเหรอในเมื่อวันที่ 9 มันปะทะกันขนาดนั้นอ่ะ ครับ อันนี้มันเป็นคำถามดัง ๆ ที่ชาวบ้านเขาอยากรู้นะครับ ฝากเอาไว้นะครับคุณผู้ชมครับสุดท้าย นิติวิทยาศาสตร์จะเป็นคำตอบในเรื่องนี้ นิติวิทยาศาสตร์กับเรื่องของกองทุนยุติธรรม ครับ ในเรื่องการช่วยเหลือคดี ครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่จะพิสูจน์รอเวลาแล้วครับ ครับ ผมดูแล้วเรื่องนี้ก็น่าจะ ไม่นาน พิสูจน์ทราบไม่ยากเลยหลายประเด็น ครับ ที่พูดคุยกัน แต่ผมต้องบอกตรงนี้นะ ว่าเดี๋ยวเกิดว่าวันดีคืนดีตำรวจเขาเปิดบอดี้แคมขึ้นมาเกิดวันพรุ่งนี้เขาเปิดขึ้นมา เห็นคุณนี่เอาอาก้าเตรียมยิงเขาเนี่ยคุณติดคุกนะ ยอมรับนะครับ ถูกต้องยอมรับว่าเนี่ยเขาเปิด แต่ว่าคุณยืนยันว่าคุณไม่ได้ยิงสวนเขาถูกไหม ครับ เพราะเขามีกล้องนะ คุณมีปืนไหม ไม่มีครับ เคยยิงปืนไหมฮะ ไม่เคยครับ ตั้งแต่ผมยังจับใบดำเลยครับ เป็นทหารนะครับ แล้วผมยังไม่เคยจับปืนตรงไหนนะครับ อืม ปืนผมยังไม่เคยเห็นเลยครับ โอเคอ่ะได้คุณยืนยันในความ ครับ บริสุทธิ์นะ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามกันต่อเรื่องนี้นะครับ ครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ ธนกิจครับ ครับ การแต้มครับ ครับ ครับทั้งหมดที่กระทบไปถึงครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ